แล้วจะไปสื่อสารเรื่องพวกไหนล่ะครับถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพระสื่อสารเรื่องที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าพระเนี่ยจริงๆก็เป็นลูกชาวบ้านมองอย่างนี้ก่อนนะพระเป็นลูกชาวบ้านที่เอาตัวเองมาอยู่ในกฎระเบียบนะครับทีนี้การฟังธรรมของเราในทุกท่านเนี่ยนะครับเราต้องพิจารณาก่อนว่าเราจะฟังธรรมจากคนที่อยู่บนฝั่งหรืออยู่ในน้ำก่อนต่อให้เราพูดถึงมรรคผลนิพพานแต่ถ้าเราอยู่ในน้ำนะครับต่อให้เป็นไม้แห้งก็จุดไฟไม่ติดครับก็จุดไฟไม่ติดเพราะฉะนั้นเนี่ยคำที่กล่าวโดยผู้บวชนะครับก็ต้องถึงบอกเลยครับว่าอาตมาเนี่ยสำเนียกอยู่พอสมควรนะเพราะไม่ต้องระวังเหมือนโยมต้องบอกว่าต้องระวังยิ่งกว่าโยมไม่ต้องระวังโยมจะพูดว่าโยมเป็นอะไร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 พูดไปเถอะครับพูดไปจนถึงอรหันต์ก็ได้แต่ถ้าเป็นพระพูดไม่ได้เพราะว่าสัญลักษณ์ถึงแม้เป็นสัญลักษณ์ก็มันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่อยู่บนฝั่งทีนี้พอไม้มันขึ้นอยู่บนฝั่งเนี่ยไม้มันเปียกก็มีโอกาสแห้งไม้มันเปียกก็มีโอกาสแห้งแต่ถ้าไม้แห้งที่อยู่ในน้ำยากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเป็นไม้ที่อยู่ในน้ำสิ่งหนึ่งก็คือประมาทก็ไม่มีวินัยไปปรับแต่ถามว่าไม่มีวินัยไปปรับแล้วความสำรวมมันก็หายได้เหมือนกันทีนี้ไม้ที่อยู่บนฝั่งที่ยังเปียกมีโอกาสแห้งนะครับมีโอกาสแห้งแต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะมันคือการที่ไม่ใช่ว่าไม่ลงทุนอะไรการบวชเนี่ยคือการลงทุนทั้งชีวิตและลงทุนบนความเสี่ยงเพราะว่าทุกอย่างมันซัพพอร์ตหมดนะครับมันไม่ฟรีมันซัพพอร์ตหมดนะครับซัพพอร์ตก็คือสนับสนุนให้เรานั้นน่ะปฏิบัติแต่ก็ต้องพึงระวังในการกล่าวนะครับนั่นแหละคือธรรมและวินัยเพราะฉะนั้นธรรมเนี่ยกล่าวโดยสภาวะส่วนวินัยนั้นมันเป็นสภาวะที่อีกอันหนึ่งคือเพื่อจำกัดกรอบเพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดสภาวะโดยบัญญัติพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับมาถึงเราทุกวันนี้ได้มาด้วยบัญญัตินะครับไม่ได้ด้วยปรมัตถ์นะครับไม่ได้ด้วยปรมัตถ์เพราะฉะนั้นในอภิธรรมเนี่ยมันจะมีการสัมภาษณ์กันหรือคุยกันระหว่างเจ้าลัทธิกับพระพุทธเจ้านะในตอนหนึ่งเนี่ยนะครับใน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 การตั้งคำถามเนาะเมื่อพระพุทธเจ้าอธิบายถึงสภาพปรมัตถ์ใช่ไหมนะครับในคัมภีร์เนี่ยถามว่าการค้นหาบุคคลเนี่ยมันไม่สามารถหาได้โดยปรมัตถ์ใช่หรือไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเป็นปรมัตถ์อยู่แล้วตรงนี้มีคนหลายคนสับสนนะฮะก็ไม่ต้องทำอะไรในเมื่อมันเป็นปรมัตถ์อยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็จบแค่เป็นปรมัตถ์อยู่แล้วต้องบอกว่าการชำระให้หมดไปเหมือนไม้เนี่ยนะครับขึ้นฝั่งแล้วก็ต้องรีบจนกว่ายางหรือจนกว่าความชุ่มในไม้นั้นหมดอันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ว่างเลยเนี่ยนะครับว่างเลยอะครับมันว่างแบบไหนมันว่างจากกิเลสหรือมันว่างเพราะไปยึดอีกอันหนึ่งจึงว่างไปเพราะนั้นในทิฏฐิทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับท่านจึงแยกสองฝั่งเป็น62อย่างจึงเรียกว่าทิฏฐิ62แต่สามแต่ถ้าสังเกตดูดีๆนะทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นฝั่งยึดหมดยึดว่ามียึดว่าไม่มียึดว่ามีก็ใช่ไม่มีก็ใช่เห็นไหมยึดหมดเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยยึดว่าไม่มีมีก็ใช่ไม่มีก็ใช่เนี่ยมันก็เป็นทิฏฐิที่มันขาดศูนย์เหมือนกันทีนี้ถ้ากล่าวโดยลำดับของวิปัสสนาวันนี้จึงขอกล่าวคนทำตื่นนะครับคนคืออะไรคนคืออะไรครับคนคืออะไรครับคุณบัวคนคืออะไรครับคืออาการของการคนนะคะขโอเคองการนะคนก่อนคนนะครับคนในที่นี้คือกริยาครับนะครับกริยาอาการนะกริยาเนี่ยก็คืออาการอย่างหนึ่งนะครับอาการอย่างหนึ่งนั้นเพราะฉะนั้นในมีนิ่งของคำว่าคนเนี่ยคือกริยาแต่ถ้าใครเข้าใจตอนนี้ว่าคนคืออย่างอื่นคือตัวตนคือสรรพนามเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาเราฟังธรรมไม่ว่าจะฟังจากโยมจากพระก็ตามอย่าเมาเด็ดขาดโอ้ฟังมันเหลือเกินยิ่งนะบอกว่าโอ้ได้บูลลี่คนอื่นแล้วนะเก่งกว่าแล้วนี่
ระวังดีๆนะครับ เพราะว่าเราฟังธรรมเนี่ยถ้าเป็นโลภะโทสะโมหะฟังก็จะเป็นแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นคำว่าคนในที่นี้คือกริยานะครับอาการที่หมุนวนอาการที่ปนกันนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คนทำคืออะไรนะทำคืออันนี้ฮะทำก็คือสิ่งที่เป็นสภาวะวันนี้เราพูดถึงธรรมที่จะทำให้เป็นกลางครับนั้นทางสายกลางเป็นเรื่องสำคัญมากคนคือความมั่วๆกันไปไหมครับเราพูดถึงไม่ได้ปนกันนะแต่คนเนี่ยมันมีสองแบบคือที่มันปนกันและคนให้มันแยกกันแต่วันนี้เราพูดถึงกริยาของคนที่แยกกันคนทำสภาพตื่นครับตื่นในที่นี้ก็คือสภาพของสภาวะที่เรียกว่าการมีสตินะครับนะ Good evening ครับคุณโมนิกนะครับ Good evening นะครับ Namaste Venerable สาธุสาธุโอเคทีนี้เรามาดูคนก่อนนะวันนี้เนี่ยเราจะอธิบายเรื่องคนนะครับการที่เรากำหนดรู้นะครับกำหนดรู้เนี่ยจะมี2อาการมีข่มกับยกนะครับข่มกับยกนะอาการก่อนอาการที่เวลาเราข่มเนี่ยกับเรายกเนาะคนเนี่ยคนเพื่อข่มนะข่มก่อนข่มนะครับข่มกับยกนะครับยกนะทีนี้วันนี้เนี่ยอาการที่เราส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราบริกรรมเนี่ยมันเป็นอาการข่มนะครับหรือเราการกำหนดรู้เนี่ยเราข่มเพราะฉะนั้นการข่มเนี่ยเป็นอาการของอะไรลักษณะลองดูนะถ้าเรากดลงอย่างนี้กับยกขึ้นอย่างนี้อันไหนหนักกว่ากันอันไหนต้องใช้แรงมากกว่ากันข่มกับยกอันไหนใช้แรงมากกว่ากันคุณตีใช่ไหมข่มกับยกอาจารย์ครับสวัสดีทุกท่านครับครับข่มกับยกอันไหนอันไหนใช่ข่มยกใช้แรงมากกว่าย กใช้แรงมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมาจะอธิบายว่าข่มเนี่ยเป็นสมถะยกนี่เป็นวิปัสสนานะทีนี้เราจะดูว่าสมถะยกขึ้นสู่วิปัสสนาเนี่ยมันเป็นยังไงวันนี้จะเป็นเรื่องของกระบวนการนะครับวิปัสสนานะครับและก็สมถะซึ่งเราจะได้เห็นว่าวิปัสสนาญาณ16เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องแยกอธิบายด้วยถ้ารวบอธิบายก็ได้นะครับว่ามันเป็นเครื่องมือและอุปกรณ์ในการเจริญปัญญาซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีปัญญาอยู่หลายขั้นนะแล้วแต่ว่าจะเอาตรงไหนมาแยกแยะนะครับโอเคข่มกับยกนะเพราะนั้นข่มเป็นสมถะนะครับยกเป็นวิปัสสนาแล้วถ้าผลักมันรู้ได้ไงว่าข่มเนี่ยเป็นสมถะยกนี่เป็นวิปัสสนามันไปดูอาการนะครับสภาวะของอาการเนี่ยสำคัญมากนะครับในอริยสัจสี่เนี่ยนะครับในอริยสัจสี่เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือนิโรธครับเพราะว่าในอาการของ4อย่างนี้ทุกสมุทัยนิโรธมรรคอาตมานี่ชอบติดขออภัยนะเสียนิสัยแล้วนะครับสมุหะทุกทีเลยทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะครับพอดีพระอาจารย์เนี่ยสมุหะเอกสัจสมุเอกสัจนะทุกสมุทัยนิโรธมรรคทุกสมุทัยนิโรธมรรคอันไหนเป็นถามว่าทำไมถึงว่าเรียนมาตั้งแต่เด็กก็คือทุกสมุหทัยนิโรธมรรคทำไมถึงไม่ใช่ทำไมเมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าเป็นทุกสมุทัยไม่ใช่สมุหทัยอะค่ะก็เพราะผิดไงครับตามหลักบาลีต้องอ่านสมุทัยครับทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะครับเพราะฉะนั้นเราปรับให้ถูกตามหลักภาษาทุกสมุทัยนิโรธมรรคอันไหนเป็นการปรุงแต่งอันไหนไม่เป็นการปรุงแต่งครับ4อย่างนี้ตอบได้ไหมเป็นการปรุงแต่งทุกเป็นการปรุงแต่งสมุทัยเป็นการปรุงแต่งแล้วนิโรธกับมรรคครับนิโรธไม่ปรุงแต่งนิโรธไม่ปรุงแต่งเนาะแล้วมรรคครับมรรคก็ยังอยู่ในการปรุงแต่งโอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยคุณบัวนะครับมรรคก็คือตัวปรุงแต่งเหมือนกันแต่ปรุงแต่งที่เดินเข้าหานิโรธครับเพราะฉะนั้นการแจ้งนิโรธเนี่ยมันจะพิสูจน์ว่ามรรคนั้นใช่หรือไม่ใช่เพราะฉะนั้นตัวมรรคนี่แหละครับคือตัววิปัสสนาเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอริยสัจสี่ใช่ไหมครับทุก
สมุทัยทุกข์คืออะไรครับ ทุกข์ก็คือรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยที่เขาย่อว่าขันธ์ห้าเนี่ยถ้ายาวไปอายตนะ12อะไรก็แล้วแต่รวมแล้วก็คือรูปนามนะครับรวมแล้วรูปนาม รูปนามการปฏิบัติต่อรูปนามทำยังไง เห็นไหมการปฏิบัติต่อรูปนามทำยังไงครับ ใช้มันไปวันๆ เดี๋ยวมันก็ตุยแล้วใช่ไหมโยมเจนนี่ใช่ไหมโยมเล็กโอ้ยเดี๋ยวมันก็ตุยแล้วหาความสุขให้เต็มที่ดีกว่ารูปนามเราจะไปทุกข์ทำไมเราต้องใช้มันให้มันสนองเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงจริงๆแล้วคำว่าทางสายกลางเนี่ยสภาวะธรรมที่เป็นทางสายกลางเนี่ยคือการกระทำไม่ใช่กลางกลางก็คือฉันว่าเป็นอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การเติมสุขกับทุกข์นะมันไม่ใช่การเติมสุขกับทุกข์เพราะว่าสุขกับทุกข์ที่ปรุงแต่งเนี่ยนะมันจะเป็นสภาวะอย่างนี้ชีวิตของคนส่วนใหญ่ที่ต้องบอกว่าอาจจะไม่มีองค์ความรู้หรือไม่เคยกำหนดรู้ก็ตามนะครับนะมันจะเป็นอย่างนี้ครับตายช่างใช่ไหมครับมันจะอยู่อย่างนี้นะครับพยายามทำยังไงครับนะครับทนทุกข์เพื่อได้สุขที่เท่ากันนะครับทำงาน1 เดือนต้องได้เงินเท่านี้อย่างเงี้ยเป็นต้นมันเงื่อนไขอย่างนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือสุขนะครับอันนี้คือทุกข์อย่างเงี้ยสุขกับทุกข์สุขคือทนได้ทุกข์คือทนไม่ได้ในตัวจริงของเขาเนี่ยคือสภาพที่ทนได้กับทนไม่ได้แต่ทั้งหมดเนี่ยคือทนครับต้องทนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอน้ำหนักของทุกข์เนี่ยสมมุติว่าทำงานเนี่ยนะครับแบกน้ำหนัก50 กิโลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับทน50 กิโลเพื่อที่จะเพิ่มความสุขเป็น50 กิโลเหมือนกันนึกออกไหมคือต้องแทนด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งที่เท่ากันเพื่อให้มันเป็นทางสายกลางซึ่งกลางแบบนี้มันกลางโลกมันไม่ได้กลางในพุทธศาสนาเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทั้งสุขและทุกข์เนี่ยเมื่อกำหนดรู้เนี่ยนะครับมันจะจูนกลับมาที่กลางตรงนี้ก่อนซึ่งกลางตรงนี้มันเป็นกลางอุเบกขามันจะเป็นกลางที่ไม่ทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่สุขซึ่งอาการไม่ทุกข์ไม่สุขเนี่ยก็เป็นอาการที่จิตไปยึดเหมือนกันเพราะฉะนั้นการรู้สุขและรู้ทุกข์ก็คือการเอาออกครับเอาออกทั้งคู่เลยคำว่าเอาออกเนี่ยหมายถึงออกเลยนะแล้วแม้แต่ทนได้แล้วต่อไปเนี่ยก็ต้องยกจิตขึ้นนะครับต้องใช้อิทธิบาท4 ยกฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาคือมีความพอใจในการกำหนดรู้นั่นเองนะครับเจริญพรครับเจริญพรนะครับคุณบีกินใช่ไหมนะครับเจริญพรครับโอเคทีนี้วันนี้พูดถึงคนทำตื่นนะครับคนคืออะไรคนคือกิริยาที่มันปนกันทั้งสุขและทุกข์นี่แหละเพราะฉะนั้นคนที่รู้เนี่ยก็คือทุกข์ต้องทำกิริยาอาการอย่างไร1คือกำหนดรู้ใช่ไหมครับกำหนดรู้ทุกข์ต้องกำหนดรู้นะครับกำหนดรู้อยู่ไอการที่รู้ขณะที่มันเป็นสภาวะทุกข์นั่นแหละก็คืออะไรก็คือรู้ทั้งอาการที่สุขอาการที่ทุกข์อาการที่ทนอยู่ได้ไม่สุขไม่ทุกข์นั่นก็คือถูกรู้นะครับทุกข์ที่ถูกรู้นั่นแหละครับเขาก็จะแปลเปลี่ยนเป็นลักษณะเพื่อไปหาทุกข์ไปหาภาวะที่แจ้งนิโรธนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกข์ที่ถูกรู้เนี่ยเรารู้แล้วในอาการ3อย่างที่ปฏิบัติต่อทุกข์นะครับทีนี้นะสรุปก็คือนะถ้าเป็นภาษาเนาะทุกข์สมุทัยมรรคนะครับเป็นอะไรครับเป็นสังคตะครับเป็นสังคตะส่วนนิโรธอย่างเดียวเป็นอสังคตะคือมันไม่ปรุงแต่งทีนี้ไอการไม่ปรุงแต่งเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยจากข่มครับจากข่มกับยกครับทีนี้ไอการยกเนี่ยยกยังไงยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาเนี่ยนะครับหรือยกสติปัฏฐานนะครับตัวยกจริงๆเนี่ยคือยกขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงต้องออกเยอะพอสมควรนะวันนี้คำว่าคนจึงใช้คำว่ากริยาระหว่าง2อย่างนี้นะครับ2อย่างนี้จากข่มไปยกหรือจากยกมาข่มก็ตามนะครับทีนี้ถ้าเป็นข่มเนี่ยเรามองให้เห็นภาพเลยว่าข่มเนี่ยข่มอารมณ์เอาไว้ใช่ไหมครับข่มการข่มอารมณ์เนี่ยเป็นนิโรธได้ไหมนิโรธมันแปลว่าดับไงครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสุขอยู่สุขจะทำหน้าที่ข่มทุกข์ครับถ้ามีทุกข์อยู่ทุกข์ก็จะข่มสุขครับแล้วถ้าไม่สุขไม่ทุกข์
มันก็จะข่มทั้งสุขทั้งทุกข์นั่นเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันข่มลงนะครับนิโรธนี้เรียกว่าวิคัมปนะวิคัมปนะนะครับวิคัมปนะนิโรธเนี่ยนะครับก็คือสมถะนั่นเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นสมถะเนี่ยนะครับมีอาการที่ทุกข์ดับด้วยเห็นไหมมีอาการที่ทุกข์ดับด้วยอันนี้นะครับถ้าข่มได้นะครับถ้าข่มได้ไอ้ข่มหรือยกก็ตามนะครับตรงนี้จะตัดสินกันที่ปฐมฌานนะครับปฐมฌานก็คือฌานหนึ่งนะครับทีนี้ฌานหนึ่งลักษณะที่ข่มฌานหนึ่งสองอย่างไม่เหมือนกันนะครับฌานหนึ่งที่ข่มนะครับฌานหนึ่งที่ข่มเป็นวิคัมปนะนะครับถ้าข่มลึกลงไปนะครับฌานหนึ่งนะถ้าข่มลึกลงไปก็จะเป็นฌานเท่าไหร่อ่ะ2 3 4นะครับ2 3 4นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวข่มที่เป็นสมถะลงไปเนี่ยมีและตัวข่มตัวยกก็ต้องใช้กำลังของสมถะเหมือนกันแต่สมถะเป็นแรงยกแทนนะเป็นแรงยกแทนเพราะฉะนั้นการยกเนี่ยถามว่าเป็นสมถะด้วยไหมเป็นแต่เป็นวิปัสสนาคือเป็นสภาวะที่นิโรธปรากฏอีกแบบหนึ่งนะครับนิโรธปรากฏอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเนี่ยนะครับที่เล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆนะครับก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยฟังช่องนี้นะครับก็คือการเจริญวิปัสสนาในรูปแบบสัทธานุสาลีนะครับก็คือการยกจิตขึ้นนะครับยกจิตโดยการใช้นิมิตนะครับซึ่งต้องบอกว่าการที่มีรูปแบบในการปฏิบัติเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องเข้าใจอภิธรรมถ้าเข้าใจแต่พระสูตรกับวินัยจะไม่ได้และแน่นอนว่าเราฟังพระสูตรเนี่ยเราฟังวินัยเนี่ยนะครับมันเป็นสภาวะของปริยัติเนี่ยมันเป็นสภาวะความหมดจดของคนที่ได้ผลแล้วความหมดจดของคนที่ได้ผลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาผลของสิ่งนั้นน่ะมาสนับสนุนทิฏฐิตัวเองทุกคนถ้าเป็นโยมก็สนับสนุนทิฏฐิโยมถ้าเป็นพระก็สนับสนุนทิฏฐิพระแต่ในทางปฏิบัติปริยัติมันคือความบริสุทธิ์ของความเป็นพระก็คือของความเป็นจิตใจนั่นแหละเพราะพระมันคือสภาวะที่สงบจากกิเลสทีนี้สงบจากกิเลสเนี่ยสมถะสงบ1 2 3 4นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้ฌาน4ปุ๊บใช่ไหมครับเวลาเขายกเขาต้องยกมาที่ฌาน1ฝั่งนี้นะเขายกมาที่ฌาน1ฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นพอขึ้นมาฌาน1ฝั่งนี้นะครับจากฌาน4นะครับมันจะกลายเป็นองค์5ฌาน4นะครับเป็นองค์5นะแต่ถ้ายกวิปัสสนาแบบสุทธญาณิกะหมายความว่ารู้เฉพาะหน้าอย่างเดียวและรู้ถี่ๆรู้บ่อยๆรู้ซ้ำๆรู้ชัดๆนะครับนะไม่ปล่อยให้จิตเนี่ยถูกข่มลงไปด้วยอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแต่รู้อารมณ์นั้นตามเป็นจริงมันจึงการเป็นยกฌานหนึ่งเพราะฉะนั้นฌานหนึ่งตรงนี้นะครับฌานหนึ่งตรงนี้นะถ้ามาฝั่งนี้นะครับจะเรียกว่าปัญจมฌานครับปัญจมะก็คือมีองค์5วิตกวิจารปิติสุขเอกคตาแต่ถ้ามายกตรงนี้เลยเนี่ยที่เขานิยมกันว่าไม่ต้องนั่งหลับตาไม่ต้องนั่งสมาธิรู้ลงไปตรงๆเลยตรงนี้จะเป็นองค์4นะเดี๋ยวลบนิดนึงนะครับถ้ามาจากฝั่งนี้นะเวลามายกตรงนี้จะเป็นองค์5ถามได้นะครับสงสัยตรงไหนนะครับนะเพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยนะมาจากเข้าฌาน4แล้วทีนี้เวลาการพิจารณาเป็นองค์5ได้เนี่ยจะต้องใช้ฌาน1นะครับจะต้องใช้ฌาน1แต่ฌาน1เนี่ยจะเห็นองค์5เพราะว่าถอยจาก4เนี่ยมันต้องถอยมาที่ฌาน1นะครับซึ่งฌาน1เท่านั้นที่พิจารณาวิปัสสนาได้เห็นไหมว่าถ้าถอยมาฌาน1เนี่ยจะได้องค์5เนี่ยก็คือข่มลงไปถึงฌาน4แล้วถอยออกมาพิจารณาฌาน1นะครับจะได้องค์5นะครับองค์5แต่ถ้าเป็นฌาน1ฝั่งนี้นะครับฌาน1ฝั่งสีชมพูนะจะได้องค์4ตรงนี้งงไหมตรงนี้งงไหมรู้องค์ธรรมของฌานไหมครับต้องถามก่อนนะรู้องค์ธรรมของฌานไหมองค์ธรรมของฌานมีอะไรบ้างครับเงียบเลยใช่อาจารย์ชี้แนะค่ะปิติสุขเอกคตาไหมคะใช่ครับวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา
วิตกวิจารปีติสุขเอกคตาห้าอย่างนี้เนี่ยนะครับเวลามันเห็นในองค์ฌานที่หนึ่งนะครับพอฌานที่หนึ่งขึ้นสู่ฌานที่สองฌานที่หนึ่งขึ้นสู่ฌานที่สองอะไรเป็นนิโรธครับถ้าขึ้นสู่ฌานสองอันไหนเป็นอะไรนิโรธไปครับอะไรดับไปครับอันไหนดับไปถ้าขึ้นสู่ฌานสองวิตก เนี่ย วิจาร ฌานหนึ่ง ความคิดดับไหมคะ วิตกวิจารครับวิตกวิจารดับใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นองค์สี่เห็นไหมวิตกวิจารเนี่ยคู่กันนะครับถ้าวิตกวิจารดับนะครับอาการแบบนี้นะครับแล้ววิตกวิจารดับฌานหนึ่งแต่พิจารณาเป็นวิปัสสนาก็ใช้ฌานหนึ่งนี้ได้เลยไม่เป็นยกครับคือยกครึ่งฌานหนึ่งตรงนี้จะใช้องค์สี่แล้วเห็นไหมฮะองค์สี่นะคือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเพราะนั้นเวลาวิตกวิจารเขาดับเนี่ยนะครับไม่เข้าไปฌานสองครับแต่ใช้วิตกวิจารนั่นแหละไอตัววิตกวิจารนั้นคือคำภาวนาครับหรือการรู้สภาวะนั้นเป็นองค์บริกรรมนั่นแหละครับคือวิตกวิจารบางคนไม่มีคำภาวนาแต่เห็นอาการที่มันเปลี่ยนแปลงนั่นแหละครับคือองค์ภาวนาตัวนั้นแหละครับวิตกวิจารตัวนี้มันข้ามปีติเหรอคะอาจารย์ไม่ครับวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเพราะฉะนั้นในวิปัสสนาปีติจะกลายเป็นอะไรฮะเป็นวิปัสสนูปกิเลสก่อนแต่ทีนี้ปัญญาพอมันมากขึ้นตัวปีติจะกลายเป็นปีติสัมโพชฌงค์อันนี้คือถ้าว่ากันโดยศัพท์นะโอเคนะโอเคทีนี้เห็นไหมว่าถ้าฌานหนึ่งยกขึ้นเลยก็ได้พระพุทธเจ้าจึงแบ่งแยกออกเป็นสองกลุ่มนะครับในการพิจารณาวิปัสสนาไม่ได้บอกว่าทำฌานแล้วไม่ดีนะและไม่ได้บอกว่าฌานที่ยกแค่ฌานหนึ่งไม่ดีนะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้คนที่ทำฌานได้เนี่ยคือทำฌานในอารัมมณูปนิชฌานได้ก่อนเขาจะเห็นองค์เป็นองค์ห้าเลยนะฮะวิตักกะวิจารานังวูปสมังฌานังนะครับโลกุตระฌานที่เห็นสภาวะห้าอย่างเนี่ยถ้าบรรลุแล้วเนี่ยประเภทนี้ก็จะเรียกว่ากายสักขีครับตัวฌานน่ะมันประกอบอาจจะต้องเลยฌานหนึ่งเข้าไปแช่แล้วกำลังของเขาจะมากนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าข่มกับยกนะครับก็เริ่มที่ฌานหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่อันนี้คือข่มนิวรณ์ครับแต่อันนี้ใช้ฌานหนึ่งรู้นิวรณ์ต่างกันแล้วนะข่มนิวรณ์นะครับรู้นิวรณ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รู้นิวรณ์ผ่านการข่มจะได้เปรียบตรงไหนรู้ไหมฮะเพราะเขาจะเห็นความละเอียดอ่อนมากเพราะฉะนั้นคนที่ได้ฌานมาก่อนยิ่งถ้าได้ฌานจนถึงรูปลงไปอีกนะครับรูปนะครับรูปสี่นะพอเขาขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมาพิจารณาฌานที่เป็นฌานหนึ่งนี่แหละแต่องค์ห้าเนี่ยเขาจะละเอียดที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทันตั้งแต่กิเลสที่มันเริ่มผลิออกจากปริยุทธฐานไอ้คำว่าสักแต่ว่าจึงใช้ได้กับท่านไพยะใช้กับคนอื่นไม่ได้แต่แม้จะพูดไว้อย่างนั้นใช้ไม่ได้ก็คงไม่ใช่ใช้ได้กับทุกคนครับแต่คนที่มีทักษะแบบสำเร็จเร็วเป็นเอตทัคคะด้านนั้นก็มีแต่ท่านไพยะเพราะด้วยที่ว่าท่านได้อรูปฌานมาด้วยและปัญญาพร้อมพิจารณาองค์ห้าวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเห็นไหมว่าเห็นวิตกนะครับเห็นวิตกดับเห็นวิตกดับเห็นวิจารดับคือเห็นการเกิดดับเป็นห้าองค์แต่ถ้าเป็นฌานหนึ่งแบบนี้เห็นการเกิดดับเป็นแค่สี่องค์เห็นไหมต่างแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกครับคนที่ได้ฌานเนี่ยเวลาเขาเห็นการเกิดดับแล้วมันจะมีอะไรที่สเปเชียลหรือพิเศษโอเคมาถึงตรงนี้พอเข้าใจนะเข้าใจตรงกันนะเพราะนั้นเนี่ยองค์สี่ก็ดีองค์ห้าก็ดีแต่เรามาพูดถึงพอขึ้นสู่วิปัสสนาคือการยกนะครับการยกแล้วนะยกขึ้นสู่วิปัสสนาก็คือการยกขึ้นสู่การเห็นปรมัตถ์นะครับปรมัตถ์ฌานเจ็ดใช้ทำวิปัสสนาได้ไหมครับนี่ไงฮะถ้าออกจากฌานไม่ว่าฌานสองสามสี่ก็ตามถ้าจะทำวิปัสสนาใช้ฌานหนึ่งอย่างเดียวใช้ฌานหนึ่งอย่างเดียวแต่ฌานหนึ่งต้องเป็นลักขณูปนิชฌานลักขณูปนิชฌานแต่ถ้าเป็นอารัมมณูปนิชฌานข่มลงนะครับ
แต่อันนี้สามารถยกนิวรณ์ได้เลย คือรู้นิวรณ์ตามเป็นจริงได้เลย เพราะฉะนั้นนิวรณ์คือเครื่องกั้นของท่านภัยยักษ์เนี่ยนะครับคืออะไรครับ คือการไม่มีใครบอกว่าต้องรู้ตามจริงเป็นยังไง เหมือนกับทุกอย่างเนี่ยพร้อมแล้วนะแต่มันต่อยอดไม่ได้ พอพระพุทธเจ้าบอกว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่ายินในจังหวะที่พอดีก็คือญาณของพระเจ้าท่านรู้ว่าเวลาไหนมันพอดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะอธิบายถึงวิปัสสนาทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับคนที่จเจริญวิปัสสนาญาณนี้ก็คือทำชั้นหนึ่งตรงนี้เลยนะนิวรณ์ไม่ต้องรอให้สงบครับเอานิวรณ์นี่แหละมาเป็นนะครับมาเป็นเข้าถึงชั้นไหนก็อะไรนะในรู้นะครับทีนี้พอยกขึ้นปุ๊บเนี่ยยกตรงนี้นะวิปัสสนานะครับพอขึ้นดูวิปัสสนาเนี่ยที่ใดมีฌานที่นั่นมีญาณนั้นตัวฌานหนึ่งเนี่ยนะครับมันจึงยกขึ้นสู่สภาวะ1 ถึง 3เนาะ1 ถึง 3อันนี้คือวิปัสสนานะวิ1 ถึง 3นะวิ1 ถึง 3วิ1 ถึง 31 ถึง 3ก็คือนามรูปปฏิเฉทญาณปัจเจกญาณสัมมัสสนญาณนะครับ1 ถึง 3เนี่ยตรงนี้นะฮะอยู่ในเขตที่เป็นเรียกว่าจินตายานนะครับจินตายานนะครับซึ่งถามว่าเห็นรูปเป็นปรมัตถ์หรือยังเห็นแล้วนะเห็นแล้วเห็นนามที่เป็นปรมัตถ์เนี่ยเห็นแล้วแต่มันยังมีบัญญัติอารมณ์อยู่เหมือนกับเส้นอย่างเงี้ยนะครับเขาให้เริ่มเห็นการขาดอย่างนี้เริ่มเห็นการขาดอย่างนี้แต่มันยังไม่ละเอียดพอเพราะฉะนั้นพอมันจินฌาน2มันก็จะย่อยการขาดก็จะเพิ่มขึ้นสุดท้ายก็อาจจะกลายเป็นขณะคือเป็นจุดเลยเสวยอารมณ์เป็นขณะทั้งที่จริงๆในตัวขณะเนี่ยมันแค่ปัญญาไม่เห็นเพราะมันต่อเนื่องกันมันสืบต่อกันนะครับกระบวนการเนี่ยที่จะเห็นอนิจจังเนี่ยต้องไปเห็นการแตกทำลายของสันตตินะครับถึงจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เวลาเราพูดมันมีอยู่แล้วนะครับพอมันมีอยู่แล้วปุ๊บเนี่ยมันเลยจะต้องรู้ว่าสิ่งที่มีอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกบังด้วยสิ่งที่เป็นอวิชชาเพราะฉะนั้นว่าง่ายๆก็คือถ้าไม่เคยเห็นสันตติขาดจะไม่เห็นอนิจจังในสภาวะจริงๆถ้าไม่เห็นอิริยาบถสันตติคืออะไรครับคือความสืบต่อครับอย่างยกตัวอย่างเช่นว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยโยมไม่เคยเห็นว่ามันขาดสมมุติว่าหิวแล้วหิวเกิดแล้วนะครับเราก็ไปกินเรากินเราอิ่มเราไม่เคยเห็นว่าตอนที่หิวมันหายไปตอนไหนนั่นแหละครับก็เรียกว่าไม่เห็นสันตติขาดสันตติก็คือความต่อเนื่องเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เกิดความต่อเนื่องมันขาดแสดงว่าท่านกำลังเห็นความจริงของสามัญลักษณะเป็นอนิจจังอันที่สองครับตัวบทบางเนี่ยคืออิริยาบถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังเคลื่อนที่ได้เราก็จะไม่เห็นอิริยาบถที่เป็นจริงเพราะนั้นอิริยาบถเนี่ยจึงเป็นการบดบังสภาวะเดี๋ยวขอปิดไมค์คุณแดงก่อนนะครับที่เป็นจริงนะครับเพราะนั้นสิ่งที่บังสภาวะที่เป็นทุกขลักษณะเอาไว้เรียกว่าอิริยาบถคุณแดงปิดไมค์ได้ไหมครับขอบคุณมากครับเนาะทีนี้บังอยู่นะครับอิริยาบถที่บังอยู่นะครับอิริยาบถมันบังอะไรมันบังความเป็นทุกขลักษณะเดี๋ยวต้องขอเอาคุณแดงลงเนาะน่าจะปิดไม่ได้โอเคครับขออภัยด้วยนะครับทีนี้พอสิ่งนี้ที่บอกว่าเหมือนเปิดของที่ปิดเหมือนหายของที่คว่ำเนี่ยแหละฮะคือสิ่งที่เป็นตามจริงนั่นแหละจะต้องถูกคลี่คลายด้วยตัวปัญญาจึงเห็นอิริยาบถครับถ้าคนจะเห็นทุกข์ชัดๆเนี่ยเขาจึงต้องนั่งไม่ขยับครับเห็นไหมพอนั่งไม่ขยับเนี่ยอิริยาบถเนี่ยมันจะแสดงสภาวะเป็นทุกข์แล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่บรรยายได้พูดได้นู่นนี่นั่นได้แต่ถ้าลองไม่พูดดูครับอิริยาบถมันไม่เคลื่อนเมื่อไหร่ตัวอิริยาบถที่บังสภาวะทุกข์ก็จะแสดงออกมาให้เห็นว่านั่นแหละคือทุกข์นะครับอันสุดท้ายครับคณะสัญญาอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราพอเราศึกษาแล้วเนี่ยการแตกทำลายของคณะสัญญาเนี่ยมันไม่บางครั้งมันไม่ได้แตกทำลายโดยสภาวะของปัญญาแต่มันเป็นสภาวะยึดอย่างยึดความว่าง
ถ้ายึดความว่างนะครับ ไม่รู้ว่าว่างนะไปยึดความว่างไม่รู้ว่าว่างเนี่ย มันจะลงอีกเรื่องหนึ่งเลยนะอาจจะเข้าไปสู่อรูปก็ได้ หรืออาจจะเข้าไปสู่ปฐมทุติยฌานก็ได้นะครับ ทีนี้พอออกมาเนี่ยนะครับ มันจะหน่วงอารมณ์มาด้วยนะ เวลาเราเข้าสมาธิได้เนี่ยสังเกตดูว่าเอาง่ายๆว่าเรากินอิ่ม เราไม่รู้ว่าอิ่มเมื่อไหร่ แต่ความอิ่มนั้นอยู่ยาวไปเราก็ไปเสวยอารมณ์อื่นนะทั้งนั้นที่ไออิ่มนั้นน่ะมันก็เป็นตัวส่งอยู่หลังเบื้องหลังอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นยานที่1 ถึง 3เนี่ยนะครับ ตรงนี้ต้องคนมานะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่บอกว่าการคนเนี่ยในลักษณะของที่พระอาจารย์สายฝนท่านทำท่านไม่ได้อธิบายนะเป็นลักษณะของภาคปริยัติแบบนี้ แต่ท่านอธิบายในภาษาที่ท่านสื่อสารท่านเข้าใจของท่านนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราคนถูกวิธีการเนี่ยนะครับ มันก็จะควรนี่แหละคนที่เป็นกริยาพอคนเข้ามานะครับโพรงที่เกิดขึ้นตรงนี้จะเกิดเป็นที่ว่างขึ้นนะครับ ตรงนี้คือส่วนของอะไรตรงนี้บางคนเรียกจิตเดิมแท้บางคนเรียกจิตประภัสสรพอเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยทิ้งช้อนแล้วทิ้งกระบวนการกำหนดรู้แล้วเข้าไปเสวยอารมณ์ตรงนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายคือมันไม่เข้าไปเสวยอารมณ์ตรงนี้หรอกครับตัวที่เราต้องการทำจริงๆคือสลัดไอตัวที่เป็นน้ำออกนะครับเพราะนั้นมนุษย์ทั้งหลายย่อมวิ่งเลาะอยู่ตามฝั่งในนี้เองคำว่าวิ่งเลาะอยู่ตามฝั่งก็คือมันสลัดไม่ออกการสลัดคืนหรือสลัดออกตรงนี้นะฮะคือกระบวนการตั้งแต่1 ถึง 3แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นพอข้ามเส้นตรงนี้ตรงเส้นนี้4นะครับเพราะนั้น 4.1 เป็นพลวะอุทยพยายามขึ้นไปนะครับจนกระบวนการที่ข้ามโคตรใช่ไหมครับก็คือ12ถึงเพดานใน12ตัวเส้นตรงนี้คือ13นะครับข้างบนนี้ก็คือ14ถึง16นะถ้างงเลขนะครับต้องไปศึกษาวิปัสสนาญาณ16จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับกราบเรียนถามค่ะสภาวะของการขาดขณะนั้นผู้เห็นอยู่ใช่ไหมคะใน1 ถึง 3ต้องบอกว่ามันไม่อยู่ครับการเกิดดับเนี่ยหรือการแจ้งนิโรธเนี่ยจะมันแจ้งตั้งแต่ยานที่1ครับแต่เนื่องด้วยว่าไอตัวขาดเนี่ยมันขาดไม่ถี่คือเรียกว่าเห็นเป็นแท่งอยู่นะฮะเห็นเป็นแท่งอยู่มันยังไม่ซอยจนเป็นจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยในยานที่1 ถึง 3เนี่ยนะครับยานที่3เนี่ยเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสเขาก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับคนที่เชื่อว่าตัวเองบรรลุก็มีคนคือมีแต่ความเชื่อเข้าไปนะไม่ได้เกิดจากกริยาอาการจริงๆเพราะสภาวะที่มันขาดตัวนั้นนะครับมันมีสภาวะเหมือนกันเลยก็คือเป็นนิโรธเหมือนกันแต่ไออัตตาสมมุตินะช่องว่างตรงนี้ครับช่องว่างที่เกิดขึ้นระหว่างน้ำเนี่ยนะครับที่เกิดจากการคนของช้อนเนี่ยอาตมาอุปมาว่าช้อนนั้นน่ะคือองค์บริกรรมส่วนในความรู้สึกที่วนไปเนี่ยคืออาการที่คนเพราะนั้นพอคนเนี่ยถ้าคงที่นะครับน้ำมันก็จะไม่สลัดออกเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการของยานเนี่ยมันจะรู้ทุกข์ชัดขึ้นนะครับรู้ทุกข์ชัดขึ้นนะครับสุขจะอยู่แป๊บเดียวแต่รู้ทุกข์ชัดขึ้นนะครับจนมันสลัดออกทีนี้ไออาการที่มันสลัดออกหรือสลัดคืนนี่แหละมันเกิดดับตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่ช้อนจุ่มลงไปก็คือการกำหนดรู้ลงไปในยานที่1และนิโรธในวิปัสสนาจึงเรียกว่าตทังคนิโรธความถี่ในการเห็นตทังคนิโรธนะครับมันต้องสืบต่อในบางสำนักเขาจึงให้เราปิดวาจานะครับแล้วก็เก็บอารมณ์นะครับก็คือไม่ทำอย่างอื่นทำแต่การรู้อาการนะครับอย่างนั้นไปเรื่อยๆอันนั้นเขาเรียกว่าวิธีการปฏิบัติโดยการใช้ธรรมานุสาลีนะครูบาอาจารย์จะเรียกว่าธรรมานุสาลีนะครับพระอาจารย์รับมือไว้ดีมากครับอะไรนะครับอาจารย์คะครับคุณเฉากล้วยถามว่าเรียนถามพระอาจารย์นะคะนั่งแล้วผมนั่งแล้วตัวเหมือนถูกโดนตึงล็อกไว้นี่คือสภาวะอะไรครับสามารถปฏิบัติมาได้1 เดือนครับถ้าโดนตรึงล็อกไว้แสดงว่าเราควรไปเจอก้อนหินนะจะไปเจอก้อนแข็งๆนะอันนี้คืออารมณ์ของคนที่ทำสมถะมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอาการของสภาวะก็คืออิริยาบถมันจะชัดเพราะนั้นเนี่ยไอสภาวะทุกข์จากอิริยาบถจะชัดกว่าอาการอย่างอื่นนะครับ
แต่ถ้าเป็นอนิจจังเนี่ยนะครับมันจะมีอาการอีกแบบหนึ่งนะจะมีอาการสั่นอาการไหวของอาการนะครับมันจะไม่ใช่รวมกันแน่นนะครับนะประมาณนั้นถ้าเป็นอนัตตายิ่งแล้วใหญ่อนัตตาเนี่ยจะมีอาการฟุ้งมากนะครับซ่านมากนะครับแต่ร่างกายเนี่ยมันไม่มีอาการปวดเจ็บเมื่อยนะครับเนี่ยมันจึงแยกได้ว่าพระไตรลักษณ์เนี่ยการเห็นโดยสภาวะนะครับเราต้องสืบค้นโดยบัญญัตินะครับส่วนจริงไม่จริงน่ะมันไม่ใช่ไปหาว่าผู้ที่สอบอารมณ์เราเนี่ยเขาเขาเขาบรรลุขั้นไหนนะอันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับมันเป็นถ้าคนศึกษามันคือมารยาทของผู้ปฏิบัตินะครับไม่ต้องไปสงสัยครับว่าครูบาอาจารย์น่ะนะว่าจบกิจหรือไม่จบกิจหรืออะไรตรงนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งทันทีเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเข้าใจเนี่ยคือพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ถือธรรมและวินัยเป็นศาสดาเพราะฉะนั้นสภาวะธรรมเนี่ยสามารถสืบค้นได้ด้วยบัญญัติเท่านั้นใครที่ไปสืบค้นสภาวะโดยปรมัตถ์มันไม่มีให้สืบค้นแล้วครับปรมัตถ์เพราะสภาวะปรมัตถ์เนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพระศาสนาที่สืบต่อกันมาได้เนี่ยสืบต่อด้วยปริยัตินะครับสืบต่อได้ด้วยผลของการปฏิบัติและมาพูดกันเป็นภาษาได้นะเพราะฉะนั้นลักษณะของเวลาปฏิบัติแบบศรัทธาเนี่ยคือห้ามเถียงห้ามถามทำตามอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นลักษณะปฏิบัติแบบปัญญาเนี่ยถามมาเถอะเพราะเราต้องการที่จะบัญญัตินะเราต้องการที่จะบัญญัติตัวที่บัญญัตินั้นแหละครับจะส่งต่อเรียกว่าวิชมานะบัญญัตินะเราสามารถที่จะเลือกบัญญัติให้เหมาะสมกับบุคคลเวลาสถานที่ได้อาตมาจะยกตัวอย่างว่าถ้าคุณพูดว่าคุณกลัวการแก้ความกลัวคือการข่มกับการยกความกลัวคือวิปัสสนาทำได้ทั้งสองอย่างอาตมาขอแก้ข่าวในรายการโหนนิดนึงเนาะก็คือการกล่าวในมุมเดียวอาตมาไม่ได้มีโอกาสกล่าวตรงนั้นอาตมาจะบอกว่าที่เขาพูดถูกในมุมของสมถะญาณิกแล้วคนไปพูดเนี่ยเขายังแยกไม่ออกด้วยว่าการที่มันมีลักษณะหรือสภาวะในการกระทำน่ะมันเป็นอภิธรรมครับเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้อภิธรรมคือไม่ได้ปริยัตินะครับและไม่เข้าใจสภาวะของอภิธรรมอ่ะมันเป็นปรมัตถ์ล้วนๆนะอันนี้สำคัญนะครับในการเห็นพระไตรลักษณ์พระอาจารย์คะในการเห็นอะไรนะมีคำถามต่อค่ะ ครับคุณพีพีแอนดีเอสครับถา ถาม ม ว่า ว่าเหมือนกายมันปวดจิตมองดูเฉยๆมันไม่ดิ้นรนไปกับกายแบบนี้ไหมคะปวดที่สุดก็รู้ แต่จิตดูเฉยค่ะ โอเคจิตเฉยให้รู้จิตเฉยแล้วเข้าไปให้เข้าไปในตัวนู้นด้วยนะฮะถ้าจิตมันรู้ว่าเฉยตัวเฉยเป็นเจตสิกนะจิตมีหน้าที่รู้ครับเพราะฉะนั้นในขณะที่จิตรู้เฉยมันจะเป็นคนละขณะกับจิตรู้ทุกข์เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการที่จิตเหมือนเฉยเนี่ยอยู่ใกล้กว่าพอเฉยมันอยู่ใกล้กว่าปุ๊บเนี่ยถ้าจะเอาวิปัสสนาให้เจริญเข้าไปดูไอ้ตัวนู้นฮะนึกออกไหมคือเข้าไปดูไอ้ตัวที่ชัดกว่าถ้าจะเอาปัญญานะแต่ถ้าจะเอาแค่เฉยอย่างเดียวมันก็จะได้แค่นั้นมันจะพัฒนาต่อไม่ได้คุณพีพีแอนดีบอกว่าใช่ค่ะ โอเคคำถามต่อไปนะคะคุณ KIK and .cnx พระอาจารย์คะในการเห็นพระไตรลักษณ์ขึ้นอยู่กับเทคนิคภาวนาหรือของเก่าของผู้ฝึกค่ะทั้งสองอย่างครับทั้งสองอย่างเลยนะครับทั้งสองอย่างเลยคือสิ่งที่เราทำมาก่อนกับสิ่งที่อยู่เฉพาะหน้าเหมือนยกตัวอย่างท่านพายยะใช่ไหมครับท่านก็เชื่อว่าตัวเองเป็นอรหันต์มานานมากนะแล้วคนก็ไปสักการะท่านเยอะมากเหมือนกันแต่พอท่านเจอกัลยาณมิตรครับท่านเจอใครครับทราบไหมใครมาบอกท่านว่าให้ไปหาพระพุทธเจ้าทราบไหมครับใครทราบบ้างไหนตอบไปชื่นใจหน่อยเพื่อนท่านที่เป็นเทวดาแต่จำไม่ได้ค่ะพระอาจารย์ครับเพื่อนท่านเป็นพรหมอนาคามีครับเพื่อนท่านที่เคยบำเพ็ญมาชาติที่แล้วครับนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าพรหมอนาคามีจะมาบอกนะถ้าไม่ใช่เพื่อนกันถูกไหมเยติ
เพราะฉะนั้นนะครับคนที่ตุยเย่ไปเนี่ยนะครับถ้าเรามีกัลยาณมิตรเยอะๆใช่ไหมครับหรือเราเนี่ยเป็นมิตรกับเทวดานะครับเป็นมิตรกับสัตว์อื่นเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาได้อานิสงส์ตรงนั้นบางทีเขาอาจจะบรรลุหรือไม่บรรลุก็ตามแต่เขาอนุเคราะห์เราได้นะเขาอนุเคราะห์เราได้เช่นเดียวกันครับการเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นอย่างแรกเลยของบุพพังคมะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเราเราสามารถทำทุกคนที่เห็นต่างให้เป็นกัลยาณมิตรได้นั่นแหละครับคือพุทธวิธีที่ถูกต้องฟังดีๆนะพุทธวิธีที่ถูกต้องเนี่ยถามว่าพุทธเจ้าเนี่ยจะไปขัดใครสักคนหนึ่งเนี่ยลองดูสิว่าเวลาพุทธเจ้าขัดจริงๆอ่ะพุทธเจ้าฟังก่อนแล้วพอฟังแล้วเนี่ยท่านจะย้อนกลับไปสิ่งที่ฟังและจะใช้สิ่งนั้นนะครับย้อนกลับไปเพราะมันคือการปฏิโลมกลับถ้าเขาอนุโลมท่านอนุโลมเสร็จแล้วท่านก็จะปฏิโลมกลับทีนี้พอเพื่อนมาบอกใช่ไหมครับว่าโอ้ท่านน่ะไม่ใช่อรหันต์หรอกท่านไปหาพระพุทธเจ้าเถอะเห็นไหมสุดท้ายเนี่ยพอท่านบรรลุแล้วท่านก็ยังไม่ได้บวชใช่ไหมครับเพราะของเก่าเหมือนกันที่ไม่ได้ทำคือไม่ได้ถวายจีวรเอาไว้นะครับแล้วก็วิบากที่เคยทำร้ายผู้หญิงเอาไว้นะก็วนกลับมาเห็นไหมเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าเหตุปัจจัยมันเกิดมากกว่าหนึ่งอาตมานั่งอยู่ตรงนี้จริงๆนั่นแหละแต่มันสัมพันธ์กันทั้งโลกเพราะฉะนั้นการที่มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับสามารถดับความทุกข์ตัวเองได้มีผลต่อความสุขมวลรวมทั้งโลกเลยนะแต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งนะครับจุดชนวนเห็นไหมเห็นไหมมันก็จะทั้งโลกเหมือนกันทีนี้คนที่มีปัญญาน้อยคนที่มีปัญญาน้อยคนที่ไม่ทันสภาวะมันมีเยอะเพราะอะไรฮะเพราะถามว่าศีลมันเป็นแค่คำเข้าใจหรือศีลมันเป็นสภาวะถ้าศีลเป็นความเข้าใจมันจะมีแต่ลวนกันอย่างเดียวแต่ถ้าศีลเป็นสภาวะก็จะรักษาสภาวะนั้นก่อนที่จะพูดหรือก่อนที่จะกระทำนะครับอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงตรงนี้เมื่อกี้มีคำถามอีกไหมเห็นแวบๆครับคนแจ๋วเวลานั่งจิตเพ้งจะแก้อย่างไรเจ้าค่ะอาการเฮ้งมันเป็นยังไงครับมันยังไงต้องถามก่อนว่ามันอาการเฮ้งมันเป็นยังไงน่าจะเป็นจิตเพ่งค่ะพระอาจารย์เวลานั่งแล้วจิตเพ่งอ๋อถ้าติดเพ่งให้เดินครับนั่งให้น้อยเดินให้มากครับเพราะเวลาเราเดินเนี่ยนะครับอาการของถ้าเราเดินแล้วรู้นะไม่ใช่เดินไปเรื่อยนะเดินรู้ถ้าเดินรู้นะครับถ้ามันติดเพ่งเยอะเดินให้เร็วครับนะครับถ้ามันเดินเร็วแล้วนะครับมันยังเพ่งอีกนะครับจริงๆการเพ่งที่เวลามันเดินเร็วๆเนี่ยเห็นไหมมันจะเกิดดับด้วยนะเพราะฉะนั้นการเดินเร็วเนี่ยมันเป็นการเดินเพื่อที่จะให้สมาธิน่ะบาลานซ์กับวิริยะแต่ถ้าบางสำนักเดินช้าครับเดินช้าเพื่ออะไรครับเพื่อปรับระดับของวิริยะกับสมาธิให้มันเกิดในการเดินแต่ถ้าคนที่นั่งสมาธิสายสมถะนะสายสมถะญาณิกสายป่าเดินเร็วครับสังเกตดูดีๆนะเดินเร็วนะแต่ถ้าสายวิปัสสนาสายวัดมหาธาตุเดินช้าครับแล้วจะเอาอะไรทีนี้เดินช้าหรือเดินเร็วผิดเห็นไหมนั้นในการเข้าใจสภาวะน่ะมันจึงต้องเป็นเรื่องปัจจัตตังเราจะไปเหมารวมแล้วกล่าวออกสื่อเนี่ยอาตมาบอกได้เลยว่าโอ้โหคนไม่รู้เนี่ยก็คือไม่รู้นะแต่อาตมาก็จะบอกว่าอาตมาก็เคยเป็นคนไม่รู้เราถึงต้องศึกษาครับถ้าเราไม่ศึกษาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพุทธของเราถูกแต่พุทธของคนอื่นผิดเดินเร็วผิดเดินช้าถูกมันบอกอย่างนั้นไม่ได้แต่ถ้าบอกว่ามันไม่ผิดไม่ถูกก็ไม่ได้อีกเพราะคำว่าไม่ผิดไม่ถูกมันคือขัดไม่รู้จะชี้สภาวะยังไงใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่พูดว่าคนนะครับทำที่มันตื่นเนี่ยมันตื่นหนึ่งคือมันตื่นต้องเห็นอาการที่ตัวที่มันตื่นขึ้นมาไอ้ตัวไหนที่มันตื่นขึ้นมาครับเราไม่เอาช่องว่างตรงนี้นะเราเอาไอ้ตัวที่มันเป็นน้ำครับที่มันเป็นส่วนที่มันเป็นตะกอนหรืออะไรที่วนอยู่นี่มันตื่นขึ้นมาครับมันมีทั้งส่วนที่ชอบและไม่ชอบเพราะฉะนั้นการจะต้องรักษาสภาวะคือต้องคนต่อไปนะวิธีการของครูบาอาจารย์เนี่ยโดยเฉพาะของอาจารย์สายฝนบัณฑิตโตที่เป็นข่าวอยู่นะครับเขาใช้วิธีการที่เรียกว่าสุทธญาณิกะสมาธิแบบศรัทธานำแบบศรัทธานำเพราะฉะนั้นเวลาศรัทธานำเนี่ย
นะครับ มันก็จะมีเรื่องของสิ่งที่คนชอบมามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะท่านก็ไม่ได้เรียนทางปริยัติที่เป็นบัญญัตินะครับ ซึ่งปริยัติตัวจริงเนี่ยนะครับ มันคือการบัญญัติสภาวะยกตัวอย่างเช่นท่านจุลปาถกท่านจุลปาถกท่านจุลปาถกเนี่ยนะครับ ท่านทำยังไง ท่านสอนใครเนี่ยท่านก็สอนแบบวิธีการของท่าน ท่านสอนรูปผ้าแต่ไม่มีคนสำเร็จเลย เพราะวาสนาที่จะสอนแบบนั้นเนี่ยมันไม่มีไง มันไม่ถูกสร้างมา เพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามันก็อยู่ที่วาสนาอะไรนะครับ วิ่งแล้วยังไม่หลุดเพ่งล่ะครับ จะแก้ยังไงครับ ต้องบอกว่าการเพ่งเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ถ้าไม่เพ่งผิด แต่ต้องเห็นลักษณะที่เพ่งครับ ถ้าเพ่งเอาข่มอย่างเดียว ถ้าคุณต้องการความสงบในปัจจุบันนั้น เพ่งเอาอย่างนี้ถูกครับ ถ้าต้องการความสงบ แต่ถ้าต้องการยกขึ้นสู่วิปัสสนา เพ่งให้เห็นลักษณะนั้นๆที่กำลังเป็นอยู่ ดีก็ใช่ ไม่ดีก็ใช่ ว่างก็ใช่ ให้เห็นลักษณะนั้นๆที่เป็นอยู่ ก็ถูกอีก ก็เลือกเอาครับว่าจะเพ่งแบบไหน อาจารย์คะครับ คุณสุภโรจน์ถามว่าตอนแรกความรู้สึกและจิตอยู่ที่หน้าอกแล้วลงมาที่ลิ้นปี่แล้วลงมาอยู่ที่หน้าท้องนั่งสมาธิจะไม่หายใจครับ ครับผมอาการเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าที่เราเข้าใจว่ามันไม่หายใจจริงๆแล้วมันหายใจ แต่ภาวะความรู้สึกที่มันละเอียดครับ เพราะฉะนั้นจิตมันเป็นเขาเรียกลักขุตาเนาะคือจิตมันละเอียดกายมันก็จะละเอียดด้วย จิตมันละเอียดเนี่ยกายมันก็จะละเอียดด้วยคำว่ากายนั้นนะครับก็คือตัวกายสังขารที่เป็นตัวในนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะอาการที่เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟนั่นแหละคือกายจริงๆส่วนไอ้กายที่เป็นอวัยวะเนี่ยยังเป็นนอกอยู่ เพราะนั้นพอกายในกายในกายในกายลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเราจะไปสุดที่ไหนคุณโอไปเรียนอภิธรรมมาอวิโภคลูกมันจะมีอยู่8อาการบางคนยิ่งเห็นเป็นสี สีก็อยู่ในรูปแท้นะ สีอยู่ในรูปแท้นะครับ แสงสีใช่กลิ่นใช่รสโอชานะครับใช่นะครับนะสีกลิ่นรสโอชานะครับนะซึ่งสภาวะพวกนี้มันก็คือรูปแท้รูปแท้ไอ้รูปแท้นั่นแหละครับเรียกว่ากะลาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราพิจารณาตั้งแต่ในยานที่3เนี่ยยานที่3เนี่ย1 2 3ยานที่3เนี่ยคือเห็นอาการที่เป็นรูปกะลาคือรูปแท้ครับเพราะรูปแท้นั้นน่ะมันจะเห็นสภาวะที่สลัดออกเพราะฉะนั้นตัววิปัสสนาฝั่งนี้เวลาเกิดเนี่ยเขาสลัดตัวบัญญัติออกมาครับยานที่1เนี่ยสลัดบัญญัติออกมาสมมุตินะพอรู้ยานที่1ปุ๊บวิปัสสนาเนี่ยอาจจะเป็น 5% ฝั่งวิปัสสนาเป็น 5% เพราะฉะนั้นตัวบัญญัติเนี่ยนะครับจะเป็นแท่งอยู่การเกิดดับตรงนี้มันก็จะสลัดออกมาเป็น 95% นะครับก็คือเห็นการเกิดดับ 5% นั่นเองเห็นการดับ 5% 95นี่ยังเป็นการเกิดอยู่จิตมันจึงจ่อเฉพาะส่วนที่มันเกิดยกตัวอย่างอาการอย่างนี้ให้เห็นขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนะครับรู้ขวาตามเป็นจริงแล้วพอขวาแตะจบใช่ไหมรู้ซ้ายตามเป็นจริงรู้พองตามเป็นจริงพองจบรู้ยุบตามเป็นจริงอาการที่มันตามเป็นจริงมันจะเห็นช่วงที่มันขาดนะครับแต่บางคนไม่เห็นอาการขาดเห็นช่วงที่มันแน่นครับแน่นแล้วมันอาจจะแน่นเข้านั่นแสดงให้เห็นว่าอิริยาบถมันชัดที่สุดนะครับแต่บางคนแน่นแล้วทนไม่ได้ก็ไปต่อไม่ถูกเหมือนกันนะก็เลยต้องถอยเห็นไหมบางคนเนี่ยไม่สามารถแนบแน่นตามเป็นจริงได้แต่คนที่ทำสมถะมาเนี่ยรูปปรมัตถ์ของเขาจะแนบแน่นมากเพราะฉะนั้นเวลาคนทำสมถะมาทำเป็นวิปัสสนาเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดเป็นอัปปะนิเขาเรียกว่าปณิธิครับคือความตั้งมั่นต่อสภาวะนั้นชัดมากแต่อาการที่เป็นตั้งมั่นมันเป็นแบบไหนแค่นั้นเองถ้าเป็นลักขณูก็จะกลายเป็นวิปัสสนาได้เร็วมากถ้าเป็นอารัมมณูนะครับก็จะนิ่งเฉยตรงกับทุกๆอย่างในโลกได้เหมือนนิพพานหรือเหมือนบรรลุไปแล้ว
ต้องแยกเอาอาการตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้ายามที่1 ถึง 3เนี่ยนะครับ95ถ้าฝั่งนี้เนี่ยนะครับ5 ถึง 15% 5 ถึง 15% เนี่ยตัววิปัสสนาที่เขาเกิดเนี่ยก็คือเห็นการดับเนี่ยปัญญาที่เห็นการดับเนี่ยถี่ขึ้นนะครับถี่ขึ้นในยามที่3เนี่ยเห็น 15% ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะต้องลดลงไปถึงเท่าไหร่15ใช่ไหมก็เหลือ85เนาะ85 ถึง 95นะครับเพราะฉะนั้นการเกิดดับเนี่ยมันจะถอนเอาตัวบัญญัติออกคำว่าตัวบัญญัติออกนั่นแหละเพราะตัวบัญญัติมันไม่ดับไงฮะตัวบัญญัติเนี่ยไม่ดับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยกำหนดรู้เลยในชีวิตนี้เกิดมาพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าเป็นหมันนะฮะเป็นหมันในที่นี้คือหมันไม่ใช่ว่าไม่ได้ลูกนะคือหมันเพราะไม่ได้ผลของคุณสมบัติของมนุษย์คุณโอว่าไงคุณแดงถามว่านั่งไปแล้วได้ยินเสียงเหมือนฟ้าผ่ามีไหมครับมีแต่เกิดกับผมครับมีวิโภครูปทั้งหมดมีเท่าไหร่เมื่อกี้มหาพุทธรูป4ใช่ไหมดินน้ำไฟลมใช่ไหมแล้วมันต้องประกอบกับอีก4ครับอีก4รูปแท้เนี่ยอีก4ก็คือสีกลิ่นสีกลิ่นรสโอชานะครับไอตัวที่เป็นอะไรนะเป็นฟ้าผ่าดังเปรี้ยงใช่ไหมฮะอาการที่มันได้ยินเนี่ยอายตนะก็หนึ่งในวิปัสสนาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอาการที่มันได้ยินเนี่ยรูปกระทบกับรูปนะครับรูปกระทบกับรูปที่เขาต้องกำหนดว่าเสียงหนอเนี่ยก็คือเพื่อให้รู้เพราะฉะนั้นเวลาเรากำหนดอาการเนี่ยเราถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราสามารถกำหนดดับรูปภายนอกก็ได้นะกำหนดดับรูปภายในก็ได้นะหรือกำหนดดับที่จิตรู้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นถ้ากำหนดรูปภายนอกก็เสียงหนอถ้ากำหนดรูปภายในก็ได้ยินหนอถ้ากำหนดที่จิตที่ไปรู้ก็รู้หนอเห็นไหมแต่คนที่จะกำหนดทันที่รู้หนอนะรู้หนอจริงๆเนี่ยตอนนั้นสมาธิต้องมากสังเกตดูนะถ้าคนไหนเคยเจริญวิปัสสนาแบบธรรมานุสาลีนะท่านเจ้าคุณประเสริฐท่านสอนนะตอนหลังเนี่ยมันจะดับหมดเลยแล้วเดี๋ยวจะเหลือที่ตัวรู้ทีนี้ไอ้ตัวรู้ปัญหาของคนส่วนใหญ่เนี่ยพอรู้ตรงนั้นเนี่ยมันละเอียดมากเหมือนกับที่ถามว่าลมมันหายไปจริงๆมันเป็นศักยภาพที่ตัวรู้น่ะมันมีสมาธิมากครับมันมีสมาธิมากพอมันมีสมาธิมากลมมันละเอียดมันไม่มีทางหรอกครับที่ลมมันจะไม่มีถ้าตัวรู้มีดินน้ำไฟลมมีครบครับเพราะฉะนั้นอาการลมเนี่ยมันเป็นอาการที่อ่อนไหวน้อยผมนั่งหนออย่างเดียวครับถูกครับถ้ามันนิ่งแล้วเราต้องการที่จะเจริญวิปัสสนาให้ไปรู้รูปที่ใหญ่กว่าหรือรู้รูปที่ชัดกว่าทำไมเขาถึงพาไปนั่งป่าช้าก็เพราะอย่างนี้แหละครับเพราะต้องการให้เจริญวิปัสสนาอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญถ้าเราทำเหมือนที่อาจารย์ท่านนั้นว่านะท่านพูดในมุมเดียวลักษณะของคนที่กลัวพระพุทธเจ้าสอนใครอะครับท่านไม่ได้สอนเหมือนกันทุกคนนะต้องไปค้นนะครับว่าที่ท่านกล่าวว่าให้ระลึกคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติมันเป็นการข่มแต่ในรูปแบบของพระอาจารย์สายฝนมันเป็นการยกครับมันเป็นการยกมันไม่ได้ข่มให้เข้าฌานแต่มันเป็นการยกส่วนคนที่ผ่านพระกรรมฐานเฮียตีคงเข้าใจคนที่ผ่านประสบการณ์เนี้ยคนที่ผ่านทางทุกขังเขาจะรู้ว่าอาการที่มันเกิดขึ้นมันเกิดเฉพาะหน้านะมันเกิดเฉพาะหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีและเทคนิคเนี่ยเขาใช้เสียงเข้ามาครับเพราะเสียงเป็นปรปักษ์กับอารัมมณูปนิชฌานครับแต่เสียงไม่เป็นปรปักษ์กับลักขณูปนิชฌานครับเพราะฉะนั้นความกลัวเป็นโทสะมูลจิตเมื่อไหร่ที่ความกลัวถูกรู้ก็จะกลายเป็นจิตตานุปัสสนาไม่มีใครกล่าวไม่มีใครบอกทั้งนั้นจริงๆมันเป็นเรื่องของมหาสติปัฏฐาน4แต่เราอาจารย์ครับ ครับจะมีวันถามว่าเวลานั่งแล้ว นิ่ง แล้วมันไหลคือจับไม่ทันค่ะจับไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็แล้วไปเดินจงกรมครับ
เพราะอาตมารู้เลยว่าอาการไหลนิ่งเนี่ยส่วนใหญ่จงกรมจะอ่อนถ้าอ่อนจริงๆนะถ้ามันไม่ทันจริงๆนะทำทุกครั้งแล้วมันไหลทำทุกครั้งแล้วมันไหลเลิกปฏิบัติอย่างนั้นไปเลยครับไปใช้ชีวิตครับไปใช้ชีวิตคือคำว่าใช้ชีวิตคืออะไรก็คือไปทำอะไรที่เหมือนกิจวัตรอะครับนะครับกิจวัตรถ้าของพระก็คือไปกวาดขยะบ้างไปซักผ้าไปทำอะไรที่ทำให้จิตมันคลายออกเนื่องจากตัวปัญญามันจ่อแล้วแต่มันไม่มีกำลังครับ ถามวิธีการใช้ชีวิตอย่างที่พระอาจารย์แนะนำคือ เวลาเดินก็คือสติอยู่ที่การเดิน เวลาทำอะไรสติ ไม่ครับแค่คือถ้าไปอย่างนั้นปุ๊บในอาการที่มันเพ่งมันจะไปติดลักขณูอีกมันไม่ใช่ติดลักขณูมันจะติดอารัมมณูอีกคือปล่อยเป็นธรรมชาติเลยครับปล่อยเป็นธรรมชาติเลยนึกออกไหมเอาอย่างนี้คุณโออธิบายว่าโจรมาขึ้นบ้านคุณโอต้องถามว่าคุณโอต้องการป้องกันทรัพย์ที่เหลืออยู่หรือต้องการจับโจร ซับค่ะ ถ้าป้องกันทรัพย์ที่เหลืออยู่คือสมถะครับจบก็คือไม่พัฒนาปัญญาต่อกำลังจะบอกว่าสติของเราถ้ามันไม่มีธรรมชาติตามเป็นจริงนะญาณขั้นสูงเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะบางคนจ่อจนเกรงนะคือเขาไม่รู้เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอตัวกำลังไม่มีคนแก้อารมณ์หรือมีคนแก้แต่เขาทำไม่เป็นมันก็จะติดจ่ออยู่งั้นแหละนะครับแล้วการที่มันเกิดอารมณ์ที่มันเป็นสมถะเนี่ยมันก็จะติดจ่อข่มนะมันไม่ใช่จ่อยกนะเพราะฉะนั้นการยกจิตเนี่ยสังเกตดูว่าคนที่ปฏิบัติแล้วเนี่ยจะมีธรรมชาติแบบไหนก็คือมีวาสนาแบบไหนเขาก็จะมีธรรมชาติแบบนั้นแหละส่วนที่เหลือเนี่ยมันเป็นการแสดงเพราะนั้นเนี่ยเราไม่มีทางดูออกหรอกครับว่าจิตของเขาเป็นระดับขั้นไหนนู่นนี่นั่นแต่อาตมาเชื่ออย่างหนึ่งนะเชื่ออย่างหนึ่งขาดใจเลยอันนี้เชื่อขาดใจเลยนะเพราะพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลแบ่งแยกโดยธาตุครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่คนบรรลุเนี่ยเขาชอบวินัยเขาก็ไปกองอยู่กับพระอุบาลีเห็นไหมเออเห็นไหม คุณเทพถามต่อถามว่า ผมนี่ลมหายใจเหมือน ผมนี่ลมหายเหมือนหลับแต่ไม่หลับครับ มีสติรู้หมด แสดงว่าสติมันมากโอเคพูดถึงเรื่องเมื่อกี้เลยเรื่องเดียวกันถ้าเราจะจับโจรแล้วเราเอาตำรวจมานั่งเฝ้ารอบบ้านถามว่าโจรมันจะมาไหมไม่มาค่ะ ไม่มา ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าจับโจรจริงๆเนี่ยจับโจรคือกิเลสจริงๆเนี่ยมันละเอียดมากครับมันจึงต้องยอมแลกครับพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าบัณฑิตยอมเสียทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะแต่บัณฑิตที่ยิ่งกว่าคือยอมเสียอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตแต่บัณฑิตที่ยิ่งที่สุดแล้วในพระศาสนานี้คือยอมเสียชีวิตเพื่อรักษาธรรมครับเพราะฉะนั้นต้องถามว่าเราจะนั่งหวงสมบัติอยู่เราจะนั่งจ้างตำรวจมาหรือเปล่าคำว่าไอ้ตัวสติเนี่ยถ้าสติมันไม่เป็นธรรมชาตินะครับญาณที่มันจะสูงจริงๆเนี่ยหรือเข้าสู่ธรรมานุปัสสนามันไม่มีทางหรอกครับเพราะไอ้ตัวสตินั่นแหละฮะมันไม่เป็นธรรมชาติจริงๆเพราะฉะนั้นการค้นพบภาวะที่สติเป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ยที่เขาบอกว่าตัวรู้แท้หรืออะไรก็ไม่รู้แต่สามารถสืบค้นในอาการได้ว่าสติตัวนั้นน่ะมันเป็นธรรมชาติจริงๆไหมหรือมันเป็นสติขั้นที่หนึ่งของนามรูปปริฉิตญาณหรือมันเป็นสติขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าชื่อตรงนั้นก่อนที่จะเข้ามรรคผลเนี่ยมรรคที่จะไหลรวมกันเขาเลยชื่อว่าสติสัมโพชฌงค์ครับเห็นไหมสติสัมโพชฌงค์มี7อย่างใช่ไหมครับซึ่ง7อย่างนั้นน่ะมันมีลักษณะความอ่อนแก่ของแต่ละรอบไม่เท่ากันเพราะนั้นการที่เราเจริญสติปัฏฐานนั่นแหละก็คือการพัฒนาสติให้เป็นสติสัมโพชฌงค์ธรรมชาติของสติสัมโพชฌงค์ข้อที่2ข้อที่1คืออะไรฮะข้อที่1คืออะไรสติสัมโพชฌงค์ใครจำได้บ้างโอ้ตอนนี้22:07 นาทีแล้วนะครับพอถามกันเพลินๆแต่มาลืมดูเวลาเลยนะครับขอต่อได้ไหมคะ ครับคุณติถามว่าการยกคือต้องถูกกระทบทางอายตนะใช่ไหมคะทางอายตนะ
ใช่ไหมคะคุณติ๊กถาม มันต้องมีอายตนะเข้ามากระทบถูกแล้วครับ คือถ้าอายตนะไม่กระทบเนี่ยจิตจะต้องรู้สภาวะนั้นครับ ซึ่งถ้าไม่กระทบมันจะไม่เห็นนะครับปัสสะนะอ่าอาวิเคโปที่ท่านสวดเป็นบาลีนะครับมันจะมีตัวผัสสะอยู่เสมอ คือไอตัวผัสสะนั่นแหละที่จะทำให้เจริญวิปัสสนาเพราะฉะนั้นการไม่รู้ผัสสะเนี่ยมันจะเจริญวิปัสสนายากครับและไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะจับโจรนะถ้าเราจะจับโจรเราเอาตำรวจมาล้อมไปเต็มบ้านเนี่ยมันไม่เจอหรอกสังเกตดูนะเวลาถ้าเราสมมุติเราหลับอย่างเงี้ยแล้วกิเลสมันหายไปไหนอะคุณโอตอนเราหลับสนิทเลยนะแล้วกิเลสมันหายไปไหนทำไมมันไม่นิพพานไปเลยอ่ะฟังไม่อยู่ข้างใน ก็มันแค่ตกตะกอนนี่ครับมันไม่มีอะไรมากระทบให้คนเนี่ยมันก็ลงนอนก้นอยู่อย่างนี้ไงไอ้นอนก้นแบบหลับเนี่ยนะครับพอตื่นมันก็ขึ้นถูกไหมมันตื่นมันก็ขึ้นกิเลสตัวดีกิเลสตัวไม่ดีอะไรมันก็ขึ้นมาแต่ประเด็นคือถ้าคนได้ฌานน่ะตัวดีเท่านั้นเลยครับที่ขึ้นมาไอ้ตัวที่เหลือหลบหมดเลยนะครับบางทีขึ้นมาว่างๆก็คือตรงนี้ส่วนอกุศลตรงนี้กุศลใช่ไหมส่วนตรงนี้ก็กุศลเหมือนกันแต่กุศลที่ว่างด้วยคุณระวีวันบอกเดินยังจะหลับเลยค่ะคืออาการที่หน่วง คุณแดง ครับ คุณแดงถามว่าแต่เดี๋ยวนี้ทั้งนั่งลมหายตัวหาย แต่รู้ว่านั่งหนอยก็หายค่ะหายมันคือการแจ้งสภาวะของนิโรธแต่ต้องไปดูอย่างนี้ครับ เวลาเราไม่กำหนดนะลองปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเลย คือถ้าเวลามันขึ้นไปสู่สภาวะสมาธิสติสมาธิบริบูรณ์มันจะกำหนดอัตโนมัติไอ้คำว่ากำหนดอัตโนมัติน่ากลัวนะถ้าจะพัฒนาต่อนะครับไอ้การกำหนดอัตโนมัติมันมีข้อดีของมันนะซึ่งการกำหนดอัตโนมัติเนี่ยมันเป็นสภาวะที่เหมือนกับเวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วเราทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆนึกออกไหมมันจะเป็นอย่างนั้นแหละทีนี้พอมันกำหนดอัตโนมัติเป็นเนี่ยมันจะจัดการอารมณ์แม้ในฝันก็จัดการนะเคยไหมแบบว่าฝันอยู่แล้วมันฝันหนอเลยนั่นแสดงว่ามันเข้าซี่แล้วคือตอนนั้นตำรวจเต็มบ้านแล้วครับตำรวจเต็มบ้านแล้วนะอะไรนอนแล้วเหมือนอาจารย์สติสัมโพชฌงค์ก่อนได้ไหมคะ ได้ครับสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะแล้วอะไรต่อวิริยะปีติปัสสันธิสมาธิอุเบกขาใช่ไหมครับสังเกตอาการนะซึ่งสติสัมโพชฌงค์เนี่ยก็คืออย่างเดียวกันเลยแต่อธิบายสภาวะความสมดุลความสมบูรณ์ของตัวสติเป็นหลักนะครับสติปัฏฐานกับสติสัมโพชฌงค์ต่างกันตรงไหนสติสัมโพชฌงค์เป็นอาการที่สติมันจะเกิดชัดมากที่สุดตอนเป็นปฏิสังขายานครับคือมันมีความเป็นอัตโนมัติที่เหมือนเวลาเราพูดหรือเรารู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นอัตโนมัติแล้วแต่มันเป็นอัตโนมัติรู้นะครับไอตัวอัตโนมัติรู้นี่แหละเพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรเป็นอัตโนมัติสังเกตดูนะเราก็จะเพิ่งเฉยทีนี้อาการนี่มันเฉยเพราะมันเห็นว่ามันเป็นอัตโนมัติแล้วเนี่ยไอตัวสังขารที่เหลือมันจะเริ่มปรุงนะแต่ปรุงแบบละเอียดมากปรุงแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยมันรู้แล้วแหละอย่างเงี้ยแล้วไอตัวเนี้ยสังขารรูปเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นเพราะมันเป็นเหตุติดกันของปัญญานะครับไอตัวเนี้ยมันจะรู้แล้วมันก็จะละอย่างอื่นออกแต่จริงๆเนี่ยก็คือตำรวจอยู่แล้วโจรเห็นครับโจรจะไม่เข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ไปใช้ชีวิตครับถ้าเป็นพระก็ใช้ชีวิตแบบพระเขาเรียกว่าบำเพ็ญประโยชน์พระจะไปเป็นนักพัฒนาจะไปเป็นนักเรียนจะไปเป็นอะไรก็แต่พอสภาวะมันคลายออกไอตัวกิเลสมันก็จะกระพือขึ้นมามันนี่มันยังมีนู่นนี่ไอตอนนั้นแหละครับจะได้จับโจรนะแต่ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์นะอาตมาบอกเลยถ้าไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ยไม่เข้าใจนะโอ้กิเลสหมดแล้วเดี๋ยวก็เดินบอกชาวบ้านก็ไม่หมดแหละฉันบรรลุโสดาบันสักขณานาคาราบอกไปเถอะอาการที่บอกกิเลสสั่งให้บอกตรงนั้นแหละ
เพราะมันไม่มีใครรู้หรอกครับ แต่เวลาเรากล่าวธรรมะอย่างเงี้ย สมมุติว่าไม่เคยมีคนมาฟังพอมาฟังปุ๊บเฮ้ยมันจริงนี่หว่ามันจริงนี่หว่ามันจริงเพราะคนกล่าวหรือมันจริงเพราะสภาวะเพราะธรรมะมันจริงอยู่แล้วไม่ว่าใครกล่าวแต่โยมต้องระวังอย่างหนึ่งว่าเวลาฟังแล้วฟังด้วยทิฏฐิเรานะถึงว่าสิทำไมยิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นความไม่ดีของตัวเองทั้งนั้นและโยมพีมันจะรู้สึกอย่างหนึ่งครับว่าชีวิตแม่งโคตรสั้นเลยอันนี้คือพูดหยาบๆนะคือมันเสียเวลาที่จะที่จะเอาตัวเองไปดูคนอื่นมันจะรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วสุดท้ายมันก็จะกลับมาทบทวนว่าวันนี้เราทำอะไรเหมือนที่พระเจ้ากล่าวว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอทำอะไรอยู่คือให้พิจารณาเนืองๆว่าบัดนี้เธอทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆนะเหมือนอาตมาใช้สื่อโซเชียลหรือมาใช้กระบวนการตรงนี้นะครับอาตมาจะบอกว่ามันมันทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าพอตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเปิดเนี่ยใช่เราเหมือนเราเอาตำรวจไปแอบแล้วซุ่มไว้นะครับแล้วพอโจรเข้าค่อยออกมาอย่างเงี้ยเป็นต้นอาจารย์คะครับผม พูดนิดนึงเดี๋ยวขอเคลียร์ปัญหาเคลียร์คำถามเสร็จแล้วเดี๋ยวขอเรียนถามพระอาจารย์เกี่ยวกับระยะเวลาพระอาจารย์จะสอนกี่โมงอะไรอย่างนี้นะคะคือตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่ามันไม่เป็นเวลาเลยนะเพราะว่ากำลังวางระบบวันนี้ก็ได้คุยกับบริษัทบัญชีที่เป็นลูกศิษย์เขาจะเข้ามาช่วยดูบัญชีเป็นกรรมการเนาะช่วยดูบัญชีอย่างเงี้ยคุณโอคือคือจะบอกอย่างพรุ่งนี้เนี่ยมีทางสิงคโปร์เขาจะมาดูงานของ Meditation Cafe เขาจะช่วยในเรื่องของ Renovate ซึ่งอาตมาก็จะพยายามเนี่ยแหละ3 ทุ่มนี่แหละนะแต่บางทีพอทำวัดปุ๊บกลับมาบางทีภรรยาก็เลยหลับเลยซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเอ่อตำรวจไปซุ่มอยู่นะ อะไรประมาณนี้ยังไงรบกวนพระอาจารย์พิมพ์แจ้งเข้ามาในข้างหลังนะคะได้ครับโอเคขอถามคำถามต่อไปของกรุงเทพนะคะ ถามว่าเคยมีสภาวะนี้เกิดขึ้นครับจิตคิดตกยุงแต่สังขารไปตามจิตคิดบังคับไม่ได้ แต่ยุงไม่ตุยคืออะไรครับ จิตคิดตกยุงแต่ร่างกายเนี่ยมันไปนะบังคับไม่ได้ใช่ไหมแต่ยุงไม่ตุยนะใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหมครับคือตัดเรื่องยุงตุยไปก่อนอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับมันตุยไม่ตุยเนี่ยมันเป็นเรื่องของยุงไปแต่มาคิดถึงอาการก่อนนะครับจิตคิดตกยุงทันไหมจิตคิดตกยุงทันไหมถ้าทันนะครับถ้าทันแสดงว่าทันตอนนั้นครับแต่ที่มือมันลั่นไปเองเหมือนพี่แจ๊ดว่าอันนี้แสดงว่าไม่ทันมันทันตอนคิดแต่ไม่มีกำลังที่จะแจ้งนิโรธครับมันจึงออกเป็นการกระทำเข้าใจใช่ไหมส่วนยุง ยุงตุยไม่ตุยเรื่องของยุงไปอย่าเอามาเป็นอะไรที่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นอภินิหารอะไรอื่นอีกสงสัยจะยุงเทพยุงเทวดาวันนี้มันจะไม่จบอีกนะคำถามต่อไปคุณแดงถามว่าเคยครับเคยหลับแล้วได้ยินเสียงตัวเองนอนกรนเลยครับแสดงว่าตัวสตินะครับมันมีกำลังมากสติมีกำลังมากเวลาสติมันมีกำลังมากมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วสะดุ้งตื่นไหมหรือนอนฟังไปเรื่อยๆสำหรับโอสะดุ้งค่ะถ้าสะดุ้งตื่นแสดงว่ามันไม่แน่นพอมันไม่แน่นพอแสดงว่าสติยังรู้สติมีกำลังแต่ไม่มีกำลังพอที่จะแนบแน่นนะครับเพราะฉะนั้นในวิปัสสนาญาณเนี่ยมันจะต้องแนบแน่นทุกสภาวะไม่ว่าจะเจอกับพยญาณคือความกลัวสุดแสนจะน่ากลัวเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวความกลัวเนี่ยมันเป็นวิภาวะนะแล้วมันเป็นสภาวะที่ใกล้วิปัสสนามากที่สุดเพราะมันเป็นโทสะมูลจิตเห็นไหมคือถ้าอธิบายอย่างนี้เนี่ยออกรายการเนี่ยคุณโอมันจะถูกใจคนที่ปฏิบัติและเรียนอภิธรรมเขาจะรู้ว่าคนนี้ศึกษาจริงๆในภาคปฏิบัติด้วยเห็นไหมถ้าไปบอกว่าเอาแต่พระสูตรอย่างเดียวถึงบอกไงครับพระไตรปิฎกมันไม่ได้มา2 เล่มอะครับนะแต่ตัวอภิธรรมเนี่ยกำลังขยายสภาวะที่เกิดขึ้นกับบุคคลในพระสูตรครับ
และวินัยมันกำลังจะบอก how to หรือวิธีการว่าเขาเขามีหลักเกณฑ์อะไรของเขาถึงเขาได้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพระสูตรเนี่ยก็คือวินัยด้วยและก็อภิธรรมด้วยถ้าพระสูตรไหนมีการแสดงแล้วมีคนบรรลุนะครับหรือแสดงกับคนบรรลุนะแสดงว่าสูตรนั้นมีอภิธรรมแน่นอนสูตรนั้นมีอภิธรรมแน่นอนนะเพราะฉะนั้นท่านเรียกว่านวังคสัตตุศาสตร์เนาะนะโยมคงเคยได้ยินนะครับนวังคสัตตุศาสตร์ทั้ง9เนี่ยมันเป็นการจัดกลุ่มของการสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะเลือกหมวดไหนมาสอนนะครับนะซึ่งบางหมวดเนี่ยคุยกับคนที่เป็นทั่วๆไปนะอย่างเช่นอุทานนะอุทานก็คือกล่าวขึ้นมาว่ามันเป็นอย่างนี้เองหนอซึ่งไม่มีใครบรรลุมรรคผลแล้วก็มีเจตนาที่พระพุทธเจ้าแสดงให้รู้เท่านั้นเองไม่ได้ให้บรรลุมรรคผลอะไรเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็แสดงว่าในสูตรนั้นเนี่ยเป็นการแสดงที่ไม่มีอภิธรรมอยู่มันเป็นแค่พระสูตรก็จะเรียกจัดในกลุ่มหนึ่งเรียกว่าอุทานอย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นไหมค่ะคำถามต่อไปนะคะอาจารย์คุณติ๊กถามว่ากับเรียนถามสติที่เป็นธรรมชาติมีสภาวะอย่างไรเจ้าค่ะสติที่เป็นธรรมชาติก็ มีลักษณะเป็นยังไงเราใช้ชีวิตเรารู้การละเราใช้ชีวิตแล้วเราสามารถสมมุติอกุศลเกิดใช่ไหมครับอกุศลเกิดปุ๊บเนี่ยพอรู้ว่ากุศลปุ๊บละได้เลยนะแต่ถ้าสติที่มันเป็นธรรมชาติในการละนะต้องบอกว่าสติเนี่ยสติปัฏฐาน4เนี่ยก็คือพอมันบริบูรณ์โดยสภาวะของอริยสัจ4เนี่ยตัวสติจะมีสภาวะที่ระลึกไปเป็นอย่างนี้แหละไม่ได้มีเจตนาที่จะระลึกแล้วนะมันจะเป็นธรรมชาติอย่างนั้นทีนี้ธรรมชาติของยกตัวอย่างอริยบุคคลเนี่ยกล่าวโดยสติที่มีสติสัมโพชฌงค์เป็นธรรมชาติโยมต้องเข้าใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวขอลบก่อนเดี๋ยวขออภัยนะครับไม่ว่าช่องทางนี้ช่องทางในบ้านเขียวจะจะมีเวลาไหมครับโยมเล็กเพราะทางนี้ทางอีกมี ฝั่ง เจ้าค่ะมีเจ้าค่ะนะโอเคยอดของโลกิยญาณที่เป็นวิปัสสนาญาณชื่ออะไรครับเราต้องรู้ชื่อเขาด้วยนะจะเรียกถูกแล้วเดี๋ยวมาดูสภาวะกันยอดของโลกิยญาณครับชื่ออะไรครับเจดีตวนญาณแล้วนี่จำไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าไม่ได้ใช้บ่อยนะใช่ไหมเจดีขออนุญาตอ๋อเอ่อเอ่อช่องมีคนอยากเข้าช่องเขียวด้วย นะครับช่องเขียวเป็น สังขารรูปเบกขายานไหมครับ โอเคครับมีคนตอบแล้วขอบคุณมากครับสังขารูปเบกขายานสังขารูปเบกขายานมันมาจากไม่ใช่โคตรภูครับนะสังขารูปเบกขายานมันมาจากคำ2คำเห็นไหมเพราะนั้นคนที่เรียนบาลีเนี่ยอาตมาไม่ได้เรียนเพื่อวิจัยนะเพราะนั้นจะเอาได้บาลีแค่วิจัยอย่างเดียวมันมาจากคำ2คำว่าอุเบกขากับสังขารนะครับเพราะนั้นสังขารูปเบกขาเนี่ยจะต้องเห็นการปรุงแต่งของจิตถ้าไม่เห็นการปรุงแต่งของจิตจะไม่ใช่สังขารรูปเบกขานะเพราะฉะนั้นถ้ามันว่างมันโล่งมันนิ่งจะเห็นการปรุงแต่งของจิตไหมครับมันยากนะเพราะนั้นสังขารรูปเบกขายานจึงเป็นยอดของญาณที่เป็นโลกิยะและเป็นสภาวะของพระอรหันต์สังขารรูปเบกขายานเนี่ยเป็นสภาวะของพระอรหันต์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในที่ยังมีขันธ์ 5นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสังขารูปเบกขายานเนี่ยพอคนไปถึงจุดนั้นถ้าเผลอคิดมันจะไม่วางจากการปรุงแต่งนะแต่มันจะไปจากการปรุงแต่งว่าไอเป็นแน่นอน นั้นตัวสังขารูปเบกขายานเป็นสภาวะที่เป็นเหมือนกันหมดแต่พอมันเป็นตรงจุดนั้นน่ะตัวสภาวะนิโรธของเขามันละเอียดมากมันก็คล้ายๆกับว่าเห็นลมหายใจว่าไม่หายใจอย่างเงี้ยมันก็จะมีการปรุงแต่งทีนี้ยอดของเขาเนี่ยนะตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้สมมติว่าตรงนี้นะตรงนี้เป็นสังขารุที่พูดเป็นภูเขานี่เพราะอะไรสังขารุนะรูปเบกขา
สังขารุปเปกขาสังขารุปเปกขายานคือยานที่สามารถวางเฉยกับการปรุงแต่งทั้งหมดได้แต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับปัญหาคือถ้าสติไม่เป็นมหาสติจริงๆมันจะไปค้างอยู่ครับและบางคนค้างอันนี้ข้ามภพข้ามชาตินะครับคนที่ไปถึงสังขารุปเปกขายานแล้วค้างอยู่ข้ามภพข้ามชาติคือใครทราบไหมครับทราบไหมพระพุทธเจ้าเราเนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าเราเนี่ยได้สังขารุปเปกขายานตั้งแต่สุเมธดาบทเมื่อเช้าคุยให้ฟังนะใช่ไหมโยมนั่นแหละพระพุทธเจ้าได้สังขารุปเปกขายานนะแต่ไม่ยอมไหลข้ามมาฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมีกำลังทั้งหมดเนี่ยมาจ่ออยู่นี้แล้วนะมาจ่ออยู่นี้แล้วนะแต่ไม่ไหลมานี่ครับถ้าไหลมานี่ก็คือพอข้ามโคกนี้มาเนี่ยข้ามโคกนี้คือข้ามโคตรโคตระภูนะครับคำว่าภูตะนั้นน่ะมันคือขณะของจิตที่ทรงตัวเป็นสภาวะนั้นอยู่แล้วดับไปฮะนะคำว่าพูดเนี่ยใช้กับสถานะหลายอย่างนะแม้แต่เรียกคำเรียกพระอรหันต์ก็เหมือนกันพระอรหันต์จะทรงความเป็นพูดเอาไว้นะครับโดยการที่ทำให้สังขารร่างกายนั้นไม่แตกดับไปตามสภาวะคือมันแตกดับไปตามสภาวะแต่ว่าทรงตัวกายหยาบไว้ได้อันนี้อาตมาพูดตามที่ศึกษามานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่มันเป็นตรงนี้นะครับสังขารุปเปกขายานเนี่ยคือสภาวะอารมณ์สุดท้ายของโลกิยะว่าไปแล้วนะครับถ้าจะไหลข้ามมาฝั่งนี้เนี่ยฝั่งวิปัสสนาตอนนั้นเนี่ย 99.99% เป็นวิปัสสนาเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น0.00.01%แต่มันก็ไม่ใช่100ไงถ้ามัน100ปุ๊บมันจะข้ามไปเลยก็คือเข้าสู่การดับล้วนๆนะโอเคทีนี้กำลังจะบอกว่าไอตัวสังขารุปเปกขายานตัวนี้นะฮะมันคือโลกิยะที่เป็นยอดและเป็นโลกิยะจุดเดียวกับที่พระอริยะที่ท่านพระอรหันต์ก็จะทรงไอตัวนี้เอาไว้ในการใช้ชีวิตของท่านเพราะฉะนั้นสติสัมโพชฌงค์ของคนที่กำลังเจริญมรรครอบที่1นะครับ2 3แล้วก็4นะเหมือน4ลูกนะครับเหมือนรอบแรกเนี่ยจากปุถุชนฝั่งนี้นะจากปุถุชนนะปุถุชนนะไปสู่อริยะฝั่งนี้นะครับครั้งที่1ครับอาจารย์ ครับ เกิดจะตอบด้วยกันได้เลย คุณพีทีถามว่าขณะที่ข้ามพ่อชมมีอริยะมีอาการแบบไหนคะโอ้อันนี้ก็ว่าตามหนังสือครับคืออาการนะครับเรารู้แค่สภาวะว่าการแจ้งนิโรธคือสิ่งที่ต้องเจริญคือสิ่งที่ได้จากการผลที่เจริญมรรคที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่วัดกันได้เนี่ยนะครับก็คือต้องมาดูไอตัวที่นิโรธนั่นแหละถ้าเราใช้ชีวิตปกตินะครับแล้วโลภะโทสะโมหะมันเกิดแล้วมันดับนึกออกไหมมันเกิดแล้วมันดับได้เร็วเท่าไหร่อันนั้นเนี่ยคือศักยภาพที่มันละได้เราไม่ต้องไปสนใจแล้วครับว่าเราเป็นอริยบุคคลขั้นไหนอันนี้บอกได้เลยนะอย่าไปสนใจอย่างนั้นครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยนะเราใช้ชีวิตอยู่ในน้ำครับถ้าเราเป็นไม้แห้งเราอยู่ในน้ำมันยังไงมันก็จุดไฟไม่ติดเรายิ่งเป็นไม้เปียกแล้วอยู่ในน้ำยังไงก็จุดไฟไม่ติดโยมต้องขึ้นฝั่งมานะถึงจะจุดติดเพราะนั้นนะโสดาบันเนี่ยก็ยังอยู่ในกามอยู่ในน้ำสกทาก็ยังอยู่ในกามอยู่ในน้ำอนาคาก็ยังเปียกน้ำนะอรหันต์นั้นที่ขึ้นฝั่งแล้วแต่ทีนี้ไอ้คำว่าขึ้นฝั่งมี2 นัยยะครับคือถ้าเราเป็นไม้เปียกอยู่บนฝั่งนี่มีโอกาสแห้งเมื่อกี้ถามถึงไหนแล้วคุณโอเมื่อกี้ที่อาจารย์จะอธิบายโอเคคุณติดูนะคะครับพอข้ามโคตรแรกก็คือเป็นโสดาบันใช่ไหมครับทีนี้อยากจะถามว่าแล้วจุลโสดาบันเนี่ยมันอยู่ระหว่างไหนของภูเขาครับจุลโสดาบันอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ตีนเขาครับจุลโสดาบันคือยาน2ครับ1นี่คือเริ่มครึ่งทาง
เจริญศีลสมาธิมานะครับหนึ่งสองสามเนี่ยแหละไล่ไปเลยนะครับ1 2 3 4นะครับบางคนเนี่ยปื๊ดเดียวเลยนะปุ๊บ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 ทีเดียวเลยในบัลลังก์เดียวเหมือนพระพุทธเจ้าอะนึกออกไหมฮะนะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้ามันมาค้างอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมาค้างตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับบางอย่างเนี่ยที่มันไม่มีแรงมันจ่อสมมติว่ามันมีอะไรมาขั้นอยู่บางๆนะครับมันก็ต้องถอยครับนี่ไงไออาการที่ถอยนั่นแหละครับเรียกว่าอนุโลมญาณครับเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาเราทวนสภาวะถ้าเราเห็นการเกิดดับจริงๆนะญาณมันจะทวนใหม่หมดเลยปุ๊บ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 ใช่ไหมเพราะมันเหมือนไม้ไปเสียบอยู่ข้างบนน่ะมันข้ามก็ไม่ข้ามเพราะฉะนั้นการที่จะข้ามได้ข้ามไม่ได้เนี่ยนะครับมันไม่มีใครรู้หรอกครับเราอะแหละที่จะเห็นอาการของจิตที่มีต่ออารมณ์ในปัจจุบันเองเราจะรู้ว่าโลภะโทสะโมหะเราความคิดความอ่านเราเปลี่ยนแค่นั้นพอแค่นั้นพอนะไม่ต้องไปบอกมันนะว่าฉันเป็นอะไรมันมันเราปฏิบัติเพื่อไม่ได้เป็นอะไรถูกไหมครับแต่ที่มันเป็นอยู่ต้องรู้ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยฉันเป็นโสดาบันอยู่นะอย่างเงี้ยอันนี้อันตรายมากนะอันตรายมากครับผม อาจารย์คะ ครับ โอเคคุณพีทีถามว่าเกิดดับเป็นไตรลักษณ์หรือเปล่าคะท่านคุณพีทีถามว่าเกิดดับเป็นไตรลักษณ์หรือเปล่าคะท่านเกิดดับเป็นไตรลักษณ์หรือเปล่าต้องบอกว่าการเห็นการเกิดดับนั่นแหละครับคือวิปัสสนาแต่ทีนี้ไอการเห็นการเกิดดับเนี่ยเห็นแบบไหนนะครับเพราะยานที่1เนี่ยนะครับเห็นเกิดอย่างเดียวเกิดอย่างเดียวยานที่2นะครับเข้าใจเหตุเกิดนี่เข้าใจเหตุนะยานที่2นี่เข้าใจเหตุนะ1 2เนี่ยข้อ3เนี่ยนะครับเห็นเกิดด้วยแล้วก็เห็นดับด้วยแต่เห็นเกิดดับแบบจินตายานจินตายานคือฝั่งที่เกิดเนี่ยนะครับมันจะเห็นแต่เกิดยกตัวอย่างอย่างนี้นะขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอถามว่าจิตมันรู้ชัดแล้วเนี่ยมันรู้ไหมว่ามันเกิดพร้อมกันไม่ได้ถูกไหมพองกับยุบเกิดพร้อมกันได้ไหมไม่ได้ค่ะการที่จิตรู้ว่ามันเกิดพร้อมกันไม่ได้นั่นแหละครับมันเป็นเห็นการเกิดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นไอการที่จะเข้าสู่การดับจริงๆเนี่ยเห็นการเกิดดับจริงๆเนี่ยต้อง4ขึ้นไปครับคือเกิดแล้วก็ดับอย่างเช่นขวาย่างหนอจะเห็นขวาวุบหายไปเลยบางคนเนี่ยเดินปุ๊บเนี่ยถ้าเห็นเป็นอนิจจังมันจะเห็นเป็นเหมือนขาหลายอันเคยเป็นไหมไม่รู้ว่าใครซึ่งเนี่ยถึงบอกว่าไอสภาวะพวกนี้แหละครับส่วนใหญ่แล้วมันไม่มีออกมาสู่สาธารณะหรอกมันจะเป็นอยู่ในกลุ่มของคนที่ปฏิบัติแล้วเห็นสภาวะซึ่งสภาวะตัวนั้นแหละครับจะเป็นสภาวะที่อธิบายได้โดยอภิธรรมหรือปรมัตถ์อย่างเดียวมันจะมาอธิบายเป็นพระสูตรไม่ได้ครับเห็นไหมขอขอคำถามต่อไปของคุณพีทีนะคะครับระหว่างจากโสดาเป็นสกทาคาเราต้องเจริญอะไรต่อคะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือขณะที่เห็นเกิดด้วยการที่เกิดดับเห็นด้วยเนื้อตาหรือเปล่าหรือเห็นด้วยจิตคะโอเคการเห็นไม่มีอันไหนที่เห็นด้วยตาครับการได้ยินก็ไม่มีอันไหนที่ได้ยินด้วยหูนะครับการที่เห็นกับตาเนี่ยนะครับมันคืออาการถ้าเห็นกับตาเนี่ยคือเรียกว่าอาการของรูปคือแสงมากระทบกับตาหรือแสงไม่กระทบกับตาก็ตามเราหลับตาเราเห็นความมืดใช่ไหมครับไอ้ที่มืดเนี่ยเพราะแสงมันไม่กระทบมันก็มีการกระทบอยู่ดีแต่การเห็นเป็นหน้าที่ของใจล้วนๆใจเห็นใจเห็นนะเห็นอะไรเห็นสภาวะรูปทางตาเห็นสภาวะรูปทางหูเห็นสภาวะรูปทางจมูกเห็นสภาวะรูปทางลิ้นเห็นสภาวะรูปทางกายเห็นสภาวะรูปทางใจเพราะฉะนั้นคำว่าเห็นของชาวบ้านไม่ใช่ความว่าเห็นของนักปฏิบัติชื่อว่าเห็นชื่อว่าทิฏฐิครับ
สัมมาทิฏฐิจึงเป็นอาการที่จิตเห็น จิตเห็นรูปถ้าจิตมีกำลังพอจิตจะเห็นรูปเป็นกะลาดหนึ่งถ้าจิตมีกำลังพอจิตจะเห็นการขาดของรูปเป็นสันตติสองถ้าจิตมีกำลังพอจิตจะเห็นการขาดของรูปเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นขณะถ้าจิตมีกำลังพอจิตจะเห็นรูปที่กระทบเป็นอัฏฐานะอย่างโยมฟังคำอธิบายโยมได้เข้าใจจากคำอธิบายแล้วเข้าใจแล้วมันวางขณะนั้นมันขาดไปด้วยอาการอย่างเงี้ยคือเข้าโดยอัฏฐานะสัมมัสสนะบางคนฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ฟังมาอยู่เรื่อยๆเห็นแค่การกระทบโดยภาษาที่กระทบอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้จ่อเอาความหมายชัดเจนแค่รู้ไอ้ตรงนั้นแหละมันก็จะเห็นการขาดก็เรียกว่าสันตติสัมมัสสนะบางคนเห็นอาการไหวๆสั่นๆนะครับตอนนี้เบลอหมดแล้วเห็นแต่ไหวๆสั่นๆไหวๆสั่นๆเหมือนอาการที่บอกว่าบางคนเห็นเท้ามันเป็นขณะพระอาจารย์มีเวลานานไหมคะคุณพีที่จะขอขึ้นถามอะค่ะได้ครับคุยได้ไม่รู้เดี๋ยวต้องถามอีกบ้านทางนี้ยังมีเวลาอยู่ไหมครับตั้งต่อไปยังมีเวลาอยู่ไหมคุณปีเตอร์ขึ้นมาถามอยู่กราบนมัสการครับเชิญครับจริงๆจิตนะครับอาจารย์ไม่ได้เห็นรูปอย่างเดียวครับจิตสามารถเห็นนามเห็นจิตด้วยกันเองก็ได้จิตเห็นเจตสิกจิตเห็นรูปจิตเห็นนิพพานจิตเห็นบัญญัติได้อาจารย์ได้ครับก็จิตเห็นไม่จำเป็นต้องมีสัมมาทิฏฐินะครับเพราะว่าตัวปัญญาเห็นกับคือจิตอาจจะไม่ได้สัมยุญกับปัญญาก็ได้การที่จิตเห็นสัญญาเห็นนะครับแล้วก็ปัญญาเห็นอนิจจัยเห็นด้วยความสามารถที่ไม่เท่ากันครับขอบคุณมากครับใช่เข้าใจตรงกันนะโยมขอเรียนถามนะครับที่พระอาจารย์บอกว่าอนุโลมญาณนะครับมันคือการย้อนกลับไปหายานเก่าๆแล้วครับอันนี้เป็นนัยยะจากคำนี้ไหนครับอาจารย์ในกระบวนการคือคำว่าอนุโลมญาณเนี่ยนะครับคือมันเป็นการที่จะข้ามเนาะคืออาตมาเนี่ยได้มีโอกาสได้ศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับในเรื่องของวิปัสสนาญาณ16จะศึกษาเทียบกับคัมภีร์ปฏิสัมภิธามรรคแต่ในวิปัสสนาญาณ16เนี่ยท่านจะอยู่ในสูตรคือรัฐวินิจสูตรส่วนกระบวนการที่พูดถึงเนี่ยอยู่ในวิปัสสนาชุนีของท่านมหาศรีสยดอครับเคยได้ยินไหมโอเคครับคือโยมศึกษาจากวิสุทธิมรรคเป็นหลักครับอาจารย์แล้วมันอนุโลมญาณนะครับอันนี้อยู่ในวิถีจิตของมรรควิถีด้วยใช่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าได้อนุโลมญาณปั๊บนะครับอันนี้จะต้องเกิดโคตรนัตปูญาณมรรคญาณผลญาณติดต่อกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นนัยยะที่มาจากวิสุทธิมรรคแต่ว่าโยมยังไม่ได้ไปดูในปฏิสัมภิธามรรคหรือในที่อื่นนะครับอาจารย์ครับครับผมครับทีนี้ขอเรียนประมาณนี้ครับครับผมคือที่กำลังอธิบายเนี่ยนะครับคือคำว่าอนุแปลว่าตามใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาอนุโลมญาณเนี่ยคือสัจจานุโลมมิกญาณมันจะมีต่ำกับสูงเคยได้ยินไหมในวิสุทธิมรรครู้สึกจะไม่ได้กล่าวนะแต่ในครูบาอาจารย์ที่ท่านอธิบายเนี่ยว่ามันมีอนุโลมญาณต่ำกับอนุโลมญาณสูงถ้าอนุโลมญาณต่ำเนี่ยมันจะทบทวนสภาวะของโลกิยะใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นอนุโลมญาณสูงเนี่ยก็คือช่วงที่เกิดต่อเนื่องกันก็คือข้ามโคตรนั่นแหละครับที่โยมปีเตอร์เข้าใจนะครับอันนี้ในวิสุทธิมรรคก็มีครับผมอาจารย์ท่านบอกคำว่าอนุโลมเนี่ยคือคล้อยตามนะครับมันจะมีคล้อยตามส่วนเบื้องหน้ากับส่วนหลังนะครับคล้อยตามส่วนเบื้องหน้าก็คือคล้อยตามวิปัสสนาญาณ8เพราะมีกิจเหมือนกันถูกต้องคล้อยตามเรื่องของโพธิปักขิยธรรม37ถูกต้องแต่ว่าคล้อยตามเบื้องหลังนะครับมันก็คือคล้อยตามพวกตามมรรคนะครับแล้วก็แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับอนุโลมญาณนะมันเกิดในมรรควิถีนะครับอันนี้ในวิสุทธิมรรคบอกเลยครับว่าจะมีมโนชวาระวัฏจิตเกิดขึ้นก่อนนะครับแล้วก็จะมีอนุโลมญาณแล้วก็จะมีโคตรปูญาณมรรคญาณอะไรประมาณนี้ครับครับคือตรงคือในวิปัสสนาชุนีของหลวงพ่อท่านมหาศรีสยดอเนี่ยท่านแสดงเป็นอาการในการสอบอารมณ์ครับซึ่งอาตมาก็เลยยกมากล่าวเพราะว่า
เวลาเราพูดคือถ้าอภิธรรมเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นบัญญัติปรมัตถ์เนาะบัญญัติปรมัตถ์ซึ่งมันทำให้เราเข้าใจได้ แต่ทีนี้พอยกมาแสดงเนี่ยมันแสดงกับอาการของคนที่เหมือนเขาถามมาว่าเนี่ยผมเห็นอาการมันแข็งแข็งหวยหวยสั่นๆก็เลยต้องอธิบายว่าบางอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกับอนุโลมมยานต่ำเนี่ยในสภาวะที่ท่านลำดับเอาไว้ว่าถ้านักปฏิบัติถูกสอบอารมณ์เนี่ยอาการของเขาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อที่จะไม่ให้คนนึกคิดไปว่าฉันได้อนุโลมยานเนี่ยหมายความว่าฉันจะได้มรรคผลนิพพานนะเพราะเหมือนเวลาเขาอธิษฐานคืออธิษฐานเนี่ยในภาคปฏิบัตินะซึ่งมันก็จะไปกำกวมกับว่ามันอธิษฐานได้ด้วยเหรอจริงๆเนี่ยคืออธิษฐานเพื่อให้เห็นปรากฏการณ์ของสภาวะส่วนแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดเลยสำหรับวิปัสสนาจารย์จะชี้ให้คนนั้นเห็นสภาวะแต่จะไม่ชี้ว่าใครเป็นอะไรนะอันนี้สำคัญแล้ววันนี้ที่คุยเนี่ยก็คุยในเชิงประสบการณ์ที่เป็นปริยัตินะคุณปีเตอร์และคุณปีเตอร์น่าจะเข้าใจเพราะว่าฟังที่คุณปีเตอร์พูดเนี่ยแสดงว่าคุณปีเตอร์ศึกษาอภิธรรมเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับฮัลโหลครับฮัลโหลเดี๋ยวติดชมอยู่ครับนะเดี๋ยวไปครับครับยอมรับว่ายังไม่ได้ไปดูปฏิสัมพิธามาแล้วก็ในของในหนังสือของอาจารย์สยาดอนะครับเดี๋ยวขอไปดูก่อนขอบพระคุณครับพระคุณเจ้าได้ครับยินดีครับคุณปีเตอร์ว่างๆมาแชร์กันใหม่นะเพราะว่าเวลาเราคุยเนี่ยมันถ้ามีคนที่ได้ศึกษามาเวลาเราคุยมันก็จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งขอบคุณมากครับคุณปีเตอร์ครับกลับนมัสการครับครับยินดีครับครับสาธุพรุ่งนี้สอนตอนไหนสกิดด้วยครับผมก็ไม่เป็นไรครับดังนั้นต้องตามเอาไว้นะครับตามเอาไว้เนาะนะเพราะนั้นลองไปดูนะครับพระอาจารย์ที่พระอาจารย์บอกว่าบัญญัติมันไม่เกิดไม่ดับค่ะตรงเนี้ยแต่ว่าไอ้ที่เราเห็นมันดับนี่แปลว่าตัวที่เกิดดับคือจิตใช่ไหมคะพระอาจารย์อ๋อจิตเนี่ยมันเกิดดับอยู่แล้วครับแต่ที่เราไม่เห็นมันดับเพราะว่าตัวญาณหรือตัวปัญญาน่ะไม่ได้เข้าไปแนบเพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเรารู้อะไรเนี่ยจิตก็รู้อันนั้นมันเป็นหน้าที่ของจิตเหมือนที่เขาพูดเมื่อกี้แหละเหมือนโยมที่เขาคุยแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการเห็นรูปก็ดีนามก็ดีที่เป็นการเกิดดับนั่นคือเกิดเนี่ยเป็นสภาวะที่บัญญัติมันเป็นอยู่แล้วแต่พอมันดับนั่นแหละคือสภาวะของปัญญาญาณนะพอปัญญาญาณเนี่ยถึงบอกว่าปัญญาหรือสติเองเนี่ยมันไม่ใช่สาธารณะมันต้องเกิดจากการเจริญเท่านั้นแล้วจะบอกว่ามันว่างอยู่แล้วไอการระลึกว่ามันว่างอยู่แล้วก็ดีเนี่ยก็ต้องไปพิจารณาว่าระลึกรู้ด้วยอะไรอาการเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับโอเคเนาะตอนนี้น่าจะเกือบ2 ชั่วโมงแล้วขอบคุณมากเลยครับวันนี้รู้สึกว่าพอคุยในเรื่องของภาคปฏิบัติด้วยแล้วก็ภาคทฤษฎีด้วยนะครับก็น่าจะมีคนสนใจเยอะนะครับสังเกตนะอาตมาจะไปคุยเรื่องอื่นเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วบางทีนะมันแสดงให้เห็นว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่น้อยเลยครับที่สนใจและศึกษาเรื่องปฏิบัติเนาะแต่จะหาศึกษาหรือได้ฟังจากที่ไหนอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ฟังจากอาตมาแล้วตัดสินจากอาตมานะก็ไปค้นเพิ่มเติมแล้วถ้าได้ความคิดเห็นแบบไหนยังไงก็เอามาบอกต่อนะครับเพราะว่า 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับพระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้กับคนหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสินไม่ว่าครูบาอาจารย์สำนักหรือใครก็แล้วแต่นะแต่ให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราตัดสินลงไปถ้าเราตัดสินด้วยความประมาทมันจะเกิดผลเสียในระยะยาวนะครับเราไม่ใช่ผู้พิพากษาธรรมและวินัยครับเป็นศาสดาเพราะฉะนั้นถ้าธรรมและวินัยเนี่ยไม่ถูกเคารพต่อให้กล่าวธรรมโดยปรมัตถ์ก็ตามก็เป็นคำกล่าวที่ไม่ก็เรียกว่าอะไรนะมันก็ไม่สามารถที่จะอย่างลงข้อปฏิบัติจริงๆได้ก็ต้องเอื้อเฟื้อกันนะครับอนุโมทนาบุญเนาะก็โยมเล็กครับผม